เรื่องราวของเย่หลงคุณหนูจากตระกูลจวนเหลียงอองบุตรสาวอดีตแม่ทัพผู้งดงามและน่ารักแต่ด้วยนิสัยซุกซนของเธอทำให้เมื่อถึงวัยออกเรือนต้องแต่งงานกลับไม่มีใครกล้าแต่งงานเป็นภรรยาเข้าจวนสักคนทำให้พ่อบ้านประจำตระกูลกลุ้มใจมากเพราะตั้งแต่ท่านอองจากไปตั้งแต่เธอยังเด็กเขาก็ทำหน้าที่ดูแลเธอมาตลอดและด้วยความที่อายุมากแล้วจึงกังวลว่าคุณหนูจอมซนของเขาจะไร้คู่ครองไม่มีคนคอยอยู่ข้างกายหากเขาจากโลกนี้ไปแล้วพ่อบานลีจึงพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้คุณหนูของเขาได้ออกเรือนจึงจ้างแม่สื่อทุกคนที่มีในเมืองหาคุณชายที่เหมาะสมมาแต่งงานกับเธอให้ได้เย่หลงซึ่งคือนางเอกของเรื่องนี้ในขณะที่เธอออกไปเดินเที่ยวเล่นในตลาดกับองครักษ์สาวคนสนิทนามว่าอาหลิงเธอบังเอิญเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังหนีงานแต่งงานแต่ถูกเจ้าบ่าวของเธอจับได้และจะลงมือทุบตีทำร้ายเธอกลางถนนที่กล้าปฏิเสธการแต่งงานกับเขาเมื่อเห็นคนถูกรังแกนางเอกจึงอยู่เฉยไม่ได้จึงเข้าไปช่วยและเล่นงานเจ้าบ่าวคนนั้นจนสะบักสะบอมเขาจึงขู่เธอไปว่าตนเป็นคนของแม่ทัพหยินเธอเล่นงานเขาก็เท่ากับดูแม่ทัพหมิ่นด้วยแต่นางเอกก็โนสนโนแคร์เขาจึงเรียกพวกของตนมารุมเล่นงานเธอทำให้คุณชายรูปงามคนหนึ่งที่มองดูเหตุการณ์มาตั้งแต่ต้นจึงทนดูเฉยๆไม่ไหวจึงเข้ามาช่วยเธอจัดการเหล่าอันธพาลทันทีหลังจากช่วยเธอจัดการเจ้าบ่าวจอมอันธพาลกับพวกพ้องได้เขาก็ขอคารวะเธอเป็นอาจารย์เพราะรู้สึกประทับใจในตัวเธอมากทั้งความน่ารักชอบช่วยเหลือผู้คนแถมยังมีวรยุทธ์อีกทำให้นางเอกรู้สึกเขินที่ถูกคนหล่อชมจึงชวนเขาไปดื่มเหล้าด้วยกันแต่คุยกันไม่กี่คำคนของพ่อบ้านลีก็ตามหาเธอเจอเข้าพอดีเธอจึงต้องรีบขอตัวชิ่งหนีกลับไปก่อนเมื่อนางเอกกลับมาถึงบ้านพ่อบ้านลีก็บ่นเรื่องที่เธอเอาแต่ออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกไม่พอยังมีเรื่องมีราวกับคนอื่นไปทั่วจนชื่อเสียงของเธอเฉาโชว์ไม่มีใครกล้าแต่งงานด้วยแล้วแต่โชคดีที่ยังเหลือคุณชายคนหนึ่งที่เขาไม่สนใจข่าวลือของเธอซึ่งเป็นบัณฑิตใหม่อนาคตไกลจึงอยากให้เธอไปดูตัวกับเขาแต่เธอก็ปฏิเสธพ่อบ้านจึงลงไปชักดิ้นชักงอกับพื้นและพูดพร่ำเพ้อถึงพ่อกับแม่เธอที่จากไปแล้วว่าเขามันไร้ความสามารถที่ดูแลนางเอกไม่ดีไม่สามารถส่งเธอออกเรือนได้ทำให้นางเอกปวดหัวกับพฤติกรรมไวทองของเขามากสุดท้ายจึงยอมตกปากรับคำว่าจะไปดูตัวกับบัณฑิตที่ว่าให้แต่มีข้อแม้ว่าเธอขอเลือกสถานที่นัดบอลในครั้งนี้เองซึ่งพอบัณฑิตก็ตกลงเมื่อถึงวันไปดูตัวกับบัณฑิตหนุ่มนางเอกเลือกสถานที่เป็นกองสังคีตหอในลมชื่อดังของเมืองเพื่อหวังสร้างสถานการณ์ขึ้นให้บัณฑิตผู้นั้นปฏิเสธการแต่งงานกับเธอแต่เมื่อเธอไปถึงกองสังคีตกลับไม่มีหนุ่มหล่อออกมาต้อนรับสักคนทำให้เธอรู้สึกสงสัยมากว่าทุกคนหายไปไหนกันหมดซึ่งในวันนี้คุณชายรูปงามท่านหนึ่งที่เพิ่งกลับมาถึงเมืองหลวงได้เหมาโรงอาบน้ำของที่นี่เอาไว้แล้วเพราะไม่ต้องการให้ใครมารบกวนเขาในช่วงพักผ่อนขณะอาบน้ำแร่แช่น้ำนมอยู่ทำให้เมื่อนางเอกเดินตามหาหนุ่มๆไปทั่วจึงไปเห็นเขาในห้องอาบน้ำพอดีทำให้เธอถึงกับอึ้งไปทันทีและเพิ่งเข้าใจที่มาของคำว่าคนงามอาบน้ำก็วันนี้นี่เองและในระหว่างที่เธอกำลังเพลิดเพลินกับการมองเขาอาบน้ำอยู่นั้นชายคนนั้นก็รู้ตัวจึงรีบหยิบชุดมาใส่และพุ่งตัวเข้าไปหาเธอทันทีทำให้เธอตกใจมากจึงเผลอเอามือดันหน้าอกแน่นๆของเขาเอาไว้ก่อนเขาจะถอยห่างออกจากเธอและให้เธอออกไปข้างนอกเธอจึงรีบอธิบายเรื่องทุกอย่างให้เขาฟังพร้อมเสนอค่าจ้างให้เขาอย่างงามหากยอมเล่นเป็นนายบำเรอที่เธอเลี้ยงเอาไว้ที่นี่ให้เพื่อให้บัณฑิตหนุ่มคู่นัดบอร์ดของเธอล้มเลิกความคิดที่จะแต่งงานกับเธอให้ได้ชายหนุ่มจึงถามกลับเธอไปว่าทำไมเธอถึงต้องวางแผนเรื่องทุกอย่างให้ยุ่งยากขนาดนี้ด้วยเธอจึงบอกกับเขาไปว่าในเมื่อไม่เจอคนถูกใจเลยดีเธอก็ไม่คิดจะแต่งงานเขาจึงถามต่อว่าหากวันหน้าเธอเจอคนที่ถูกใจแต่เธอมีข่าวลือเสียหายจะไม่รู้สึกเสียใจหรือเธอจึงบอกว่าไม่เสียใจเพราะคิดว่าคนคนนั้นจะต้องสามารถแยกแยะเรื่องจริงกับเรื่องปลอมได้แน่พร้อมกับยื่นเงินค่าจ้างให้เขาไปแต่เขากลับโยนมันกลับคืนทำให้เธอรู้สึกกลุ้มใจมากเมื่อถึงเวลานัดพบนางเอกก็ไปเจอกับบัณฑิตและพยายามทำตัวให้ทุเรศที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อให้เขาไม่ชอบเธอแต่ไม่ว่าเธอจะใช้มุกไหนเขาก็ไม่ยอมแพ้กลับไปง่ายๆอย่างชื่นชมเธออีกว่าช่างเป็นสตรีที่งดงามและไม่เหมือนคนอื่นๆที่เขาเคยเจอมาก่อนหน้านี้ด้วยช่างถูกใจเขายิ่งนักทำให้เธอยิ่งกลุ้มใจหนักขึ้นไปอีกก่อนจะได้ยินเสียงดีดพิณสุดแสนจะไพเราะดังขึ้นอยู่ห้องข้างๆเธอจึงเดินออกไปดูและได้พบกับเขาอีกครั้งชายหนุ่มรูปงามที่ทำให้เธอเคลิ้มทุกครั้งที่ได้เห็นหน้าเจ้าของเสียงพิณอันไพเราะสนอหูบัณฑิตหนุ่มได้ทีจึงใช้โอกาสโรแมนติกนี้บอกกับนางเอกไปว่าเขานั้นหลงใหลในตัวเธอมานานแล้วเพ้อกระนึงหาอยู่ทุกวันจนกินไม่ได้นอนไม่หลับพร้อมถามว่าเธอยินยอมที่จะแต่งงานกับเขาหรือไม่ทำให้หนุ่มรูปงามรีบพูดขึ้นต่อทันทีว่านางเอกเคยสัญญาว่าจะร่วมเตียงเคียงหมอนกับเขาเพียงคนเดียวอยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่าเธอคงไม่ได้หยอกเขาเล่นใช่ไหมอีกทั้งเขายังได้มอบกายให้เธอไปแล้วด้วย
คำหวานที่เอ่ยในห้องนอนนั้นหรือว่าล้วนไม่จริงพร้อมทำท่าน้อยใจบัณฑิตหนุ่มจึงตะคอกใส่เขาว่าเขาเป็นใครกันที่กล้ามาขัดจังหวะโรแมนติกของตนหนุ่มรูปงามจึงฟ้องนางเอกว่าเขาถูกดุและทำท่ากลัวทำให้นางเอกยิ่งชอบใจการแสดงของเขามากจึงรีบเข้าไปปลอบและต่อว่าบัณฑิตผู้นั้นที่ดุผู้ชายของเธอหลังจากนั้นทุกคนก็กลับเข้าไปนั่งในห้องตามเดิมหนุ่มรูปงามจึงว่าหลายปีมานี้นางเอกมักท่องราตรีอยู่เสมอหนุ่มรูปงาม30กว่าคนในกองสังคีตนี้ต่างล้วนเคยปฏิบัติเธอจนหมดสิ้นแล้วแต่เขาคือคนที่เธอถูกใจที่สุดแต่ทำไมวันนี้ถึงได้พูดคุยเรื่องแต่งงานกับเจ้าไฟดำนี่แล้วล่ะทำให้บัณฑิตหนุ่มไม่พอใจมากที่ถูกเขาต่อว่านางเอกจึงกระซิบที่ข้างหูของหนุ่มรูปงามว่าเขาแสดงดีมากแต่ดูโอเวอร์เกินไปหน่อยเขาจึงกระซิบตอบกับเธอไปว่าในเมื่อจะแสดงละครแล้วก็ต้องเลือกทำให้ถึงที่สุดเธอจึงยอมเล่นตามน้ำเขาต่อไปพร้อมบอกว่าหากบัณฑิตยังยืนยันที่จะแต่งงานกับเธออยู่เธอก็ยินดีแต่มีข้อแม้ว่าจะต้องยอมให้หนุ่มรูปงามคนนี้อยู่คอยปรนนิบัติข้างกายเธอตลอดเวลาด้วยทำให้สุดท้ายบัณฑิตหนุ่มก็ทนไม่ไหวเพราะรับข้อเสนอผัวน้อยของนางเอกไม่ได้ก่อนจะเดินหนีไปพร้อมบ่นไปตลอดทางว่าเธอมันผู้หญิงไร้สมองทำตัวน่าละอายถ้าไม่เพราะเป็นตระกูลใหญ่ร่ำรวยในเมืองนี้เขาก็คงไม่สนใจเธอแล้วทำให้หนุ่มรูปงามอีกคนที่เพิ่งฝากตัวเป็นศิษย์ของนางเอกเดินผ่านมาได้ยินพอดีจึงไม่พอใจมากจึงเล่นงานเขาจับแก้ผ้าแขวนประจานกลางตลาดทันทีทำให้ทุกคนต่างโจษจันวีรกรรมของนางเอกไปทั่วเมืองว่าเธอนั้นเป็นสตรีที่ร้ายกาจแล้วใครจะกล้าแต่งงานกับเธอทำให้พ่อบ้านลียิ่งกุ้มใจมากเพราะชื่อเสียงคุณหนูของเขานั้นคงยากที่จะกู้กลับมาให้ดีได้อีกแล้วจากนั้นไม่นานก็มีทหารนำราชองค์การมาที่จวนพร้อมประกาศว่าฮองเต้มีราชองค์การพระราชทานสมรสให้นางเอกเย่หลงเป็นภรรยาจิ้งอันโหหยินซือเซินแม่ทัพผู้เก่งกาจและมีผลงานโดดเด่นขวัญใจสาวๆทั้งเมืองทำให้พ่อบ้านลีดีใจมากที่ในที่สุดคุณหนูของเขาก็ขายออกแล้วแต่นางเอกนั้นเธอกลับร้อนใจมากเพราะไม่เคยเห็นหน้าหยินซือเซินมาก่อนแถมยังมีข่าวลือว่าเขานั้นเจ้าชู้ประตูดินสุดๆอีกทั้งยังโหดเหี้ยมถึงขั้นกินคนอีกด้วยจึงไม่อยากแต่งงานกับคนพันนั้นและคิดจะหนีงานแต่งแต่พ่อบ้านรู้ทันจึงส่งนักรบร่างบึกบึนมาเฝ้าเธอเอาไว้ไม่ให้เธอหนีไปไหนได้ทำให้สุดท้ายเธอจึงต้องแต่งงานออกเรือนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่องานแต่งงานมาถึงผู้คนต่างหลั่งไหลมาร่วมแสดงความยินดีกับ2ตระกูลใหญ่ของเมืองรวมทั้งอยากเห็นหน้าแม่ทัพหนุ่มมากความสามารถตัวจริงเสียงจริงด้วยว่าจะหล่อเหลาสมคำร่ำลือหรือไม่ซึ่งนางเอกก็เช่นกันเธอจึงพยายามจะเปิดผ้าคลุมหน้าตลอดเวลาเพื่อดูหน้าเจ้าบ่าวของตัวเองแต่ก็ถูกเขาจับมือเอาไว้จนกระทั่งถูกส่งตัวเข้าห้องหอไปเธอจึงรู้สึกหมดความอดทนและคิดจะหนีไปอีกครั้งแต่เพราะการแต่งงานในครั้งนี้เป็นสมรสพระราชทานจึงไม่อาจบุ่มบามตัดสินใจได้จึงแอบออกไปดูสถานการณ์ด้านนอกก่อนจึงบังเอิญเห็นผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งเข้าไปในห้องทำงานของเขาที่กำลังรับฟังรายงานของกองทัพอยู่และเอาแต่ร้องห่มร้องไห้เสียใจยกใหญ่เธอจึงรู้สึกโกรธเขามากทั้งที่จัดงานแต่งงานกับเธออย่างยิ่งใหญ่อลังการแต่กลับยุ่งกับสตรีคนอื่นอีกจึงกลับไปที่ห้องของตัวเองก่อนจะชวนอาหลิงหนีไปด้วยกันไม่พอยังถอดชุดเจ้าสาวออกทำเป็นหุ่นและผูกไว้กับเสาอีกสร้างความตกอกตกใจให้กับบ่าวรับใช้ที่เข้าไปเจอยิ่งนักเมื่อเจ้าบ่าวของเธอรู้เรื่องเข้าจึงสั่งห้ามทุกคนแพร่งพรายเรื่องนี้ออกไปข้างนอกเด็ดขาดไม่อย่างนั้นจะถูกลงโทษขั้นร้ายแรง3 เดือนต่อมานางเอกและอาหลิงนี้ออกจากเมืองหลวงไปอาศัยอยู่ที่เมืองผิงหยางและได้จัดตั้งสำนักแม่สื่อขึ้นแต่เน้นเรื่องการหย่าร้างเพื่อจะได้ดำเนินการให้ตัวเองด้วยเมื่อสร้างผลงานได้มากพอส่วนด้านสามีของเธอตั้งแต่เธอหายตัวไปเขาก็ได้ให้คนตามสืบเบาะแสหาอยู่ตลอดจนได้รู้ว่าตอนนี้เธอนั้นอยู่ที่เมืองผิงหยางจึงวางแผนออกเดินทางเพื่อไปตามเธอกลับมาและเธอจะต้องยอมกลับมากับเขาด้วยความเต็มใจตั้งแต่นางเอกมาเปิดสำนักแม่สื่อและช่วยเหล่าสตรีจัดการเรื่องหย่ากับพวกผู้ชายที่เธอไม่ชอบได้กิจการของเธอก็เติบโตเรื่อยๆจึงทำให้สำนักพ่อสื่อเจ้าถิ่นอย่างคุณชายหลิวไม่ชอบใจเอามากๆจึงพยายามหาเรื่องมาเล่นงานเธออยู่เสมอเพราะต้องการกำจัดคู่แข่งเพื่อที่เขาจะได้เป็นสุดยอดพ่อสื่ออันดับ1แต่เพียงผู้เดียวในเมืองนี้จึงหาทางเล่นงานเธอทุกทางวันนี้ก็เช่นกันเมื่อนางเอกช่วยฮูหยินมาแสดงละครเพื่อเปิดโปงนิสัยเจ้าชู้ประตูดินของสามีนางได้เพื่อใช้เป็นข้ออ้างในการหย่าคุณชายหลิวก็มาก่อกวนถึงที่เพื่อที่จะขัดขวางแผนการของเธอไม่ให้สำเร็จจนสถานการณ์วุ่นวายไปหมดนางเอกจึงต้องรีบเพ่นหนีเพื่อไม่ให้ถูกเปิดโปงได้จึงได้ไปซ่อนตัวที่ห้องพักห้องหนึ่งและรีบเปลี่ยนชุดทันทีก่อนจะจ้าเอกกับเจ้าของห้องเข้าซึ่งเขาก็คือหนุ่มรูปงามที่เคยเรียกเธอว่าอาจารย์นั่นเอง
เมื่อเขาเห็นเธอกำลังเปลี่ยนชุดจึงรีบเอามือปิดตาแบบห่างๆเอาไว้ทันทีทำให้เธอไม่พอใจมากจึงเข้าไปต่อว่าเขาก่อนจะจำเขาได้แต่เพราะเธอใส่ผ้าปิดหน้าเอาไว้เขาจึงไม่รู้ว่าเป็นเธออีกทั้งยังว่าเธอนั้นไม่ใช่สเปคเขาไม่ต้องลงทุนทำถึงขนาดนี้หรอกก่อนจะไล่เธอออกไปแต่เพราะข้างนอกคุณชายหลิวยังตามเล่นงานเธอไม่เลิกเธอจึงออกไปไม่ได้และขอให้หนุ่มรูปงามช่วยแต่เขาปฏิเสธทั้งสองคนจึงยื้อยุดฉุดกันไปมาจนทำให้ผ้าปิดหน้าของเธอหลุดเมื่อเขาได้เห็นใบหน้าของเธอเขาก็จำเธอได้และดีใจมากที่ได้เจอเธออีกครั้งก่อนจะพาเธอขึ้นไปหลบซ่อนตัวอยู่ด้านบนทำให้เธอและเขาได้ใกล้ชิดกันนางเอกที่กำลังอยู่ในวัยกำลังออกเรือนเป็นสาวเต็มตัวเมื่อได้ใกล้ชิดกับหนุ่มหล่อเธอจึงรู้สึกหวั่นไหวขึ้นมาหลังจากคุณชายหลิวออกไปแล้วหนุ่มรูปงามก็พานางเอกลงมาจากที่ซ่อนจากนั้นเขาก็พูดกับเธอด้วยความดีใจที่ได้บังเอิญเจอกันอีกครั้งพร้อมแนะนำตัวว่าเขาชื่อฟางเสวียนฉินไม่ได้เจอกันนาน3 เดือนดีใจยิ่งนักที่ได้พบกันอีกพร้อมถามเธอว่าเธอมาทำอะไรที่เมืองผิงยางนางเอกจึงเล่าเรื่องเธอมาเปิดสำนักแม่สื่อให้เขาฟังและหากมีโอกาสก็จะขอเลี้ยงอาหารเขาสักมื้อและก่อนจากกันวันนี้เธอก็ขอให้เขาช่วยเธออีกสักเรื่องก่อนอีกได้ไหมนั่นก็คือให้เขาปลอมตัวเป็นเธอเพื่อล่อคนของคุณชายหลิวที่ล้อมโรงเตรียมแห่งนี้เอาไว้ให้ไปทางอื่นให้เพื่อที่เธอจะได้หนีกลับบ้านซึ่งเขาก็ตกลงแต่เมื่อฟางเฉียนล่อคนของคุณชายหลิวออกไปได้เปิดทางให้นางเอกหนีไปเขาก็ไปหลบซ่อนตัวอยู่ซอยหนึ่งใกล้ๆเพื่อรอดูเหตุการณ์แต่กลับถูกคุณชายหงจอมอันธพาลลวนลามเข้าเพราะคิดว่าเขาเป็นสาวงามเขาจึงสั่งสอนหมอนั่นเข้าให้ทั้งยังขโมยชุดมาเปลี่ยนอีกทำให้คุณชายหงโกรธมากจึงจะคิดบัญชีกับเขาทีหลังฟางเฉียนได้ทีจึงบอกว่าตัวเองเป็นคนของคุณชายหลิวทั้งยังบอกที่อยู่ให้อีกด้วยรวมทั้งรอวันที่เขาไปคิดบัญชีคืนที่บ้านอีกก่อนจะยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์แล้วเดินจากไปด้านนางเอกแม้จะหนีออกจากโรงเตรียมมาได้แล้วแต่คุณชายหลิวก็ไม่ละความพยายามจึงปลุกระดมเหล่าชาวบ้านมาขับไล่เธอถึงหน้าสำนักและขอพบเจ้าสำนักตัวจริงลู่ถิงเซียวด้วยรวมทั้งขอดูเอกสารตาประทับยกที่อนุญาตให้เปิดสำนักแต่นางเอกก็ปฏิเสธโดยอ้างว่าเป็นของมีค่าที่ไม่สามารถให้คนนอกดูได้ง่ายๆก่อนจะปิดประตูไล่เขาให้กลับไปแต่คุณชายหลิวก็ไม่เลิกตอแยง่ายๆวันนี้ไม่เขาก็เธอต้องมีคนย้ายออกไปจากเมืองนี้จึงขู่จะบอกลุงของเขาที่ทำงานอยู่ในราชสำนักให้ตรวจสอบเรื่องของเธอและส่งคนจากเบื้องบนมาตรวจสอบความจริงทำให้นางเอกรู้สึกกังวลเพราะหากถูกตรวจสอบขึ้นมาความลับของเธอก็จะแตกจึงขอเจรจาสงบศึกกับเขาดีๆแต่เขาก็ไม่ยอมทั้งยังให้ชาวบ้านช่วยกันขับไล่เธออีกด้วยก่อนหนุ่มรูปงามที่นางเอกเคยว่าจ้างเป็นนายบำเรอให้จะปรากฏตัวออกมาท่ามกลางฝูงชนทำให้สาวๆต่างตกตะลึงในความหล่อของเขามากซึ่งเขาคนนี้ก็คือพระเอกของเรื่องนี้นั่นเองเมื่อเห็นทุกคนต่างเคลิบเคลิ้มหลงไหลในรูปชมของหนุ่มหล่อที่เพิ่งปรากฏตัวคุณชายหลิวจึงขัดจังหวะเคลิบเคลิ้มของทุกคนและแสดงตัวว่าเป็นสุดยอดนักจับคู่แห่งเมืองนี้จากนั้นก็ถามว่าเขาคือใครองครักษ์น้อยจึงใช้พัดเลี่ยมทองพระราชทานกางออกให้เขาได้เห็นว่าหนุ่มรูปงามตรงหน้านี้นั้นคือสุดยอดนักจับคู่แห่งวังหลวงนามว่าลู่ถิงเซียวและเป็นเจ้าสำนักตัวจริงที่นางเอกอยู่ก่อนจะเดินเข้าไปด้านในพร้อมเรียกให้คุณชายหลิวเข้าไปด้วยเพื่อคลี่คลายเรื่องทุกอย่างให้แล้วเสร็จนางเอกจึงอาศัยโอกาสนี้จะหลบหนีไปอีกครั้งเพราะเธอคิดว่าลู่ถิงเซียวหรือพระเอกนั้นต้องไม่ได้มานีแน่และเชื่อว่าสุดยอดนักจับคู่แห่งเมืองหลวงต้องไม่ใช่ตัวตนจริงๆของเขาอีกด้วยในเมื่อเขาไม่ใช่นักดนตรีในกองสังคีตดังนั้นวันนั้นที่เธอบังเอิญได้เจอเขาอาจจะไปเที่ยวหอนายลมก็เป็นได้จึงทำให้เธอรู้สึกกลัวเขาและคิดว่าเป็นคนอันตรายไม่น่าไว้ใจแต่ระหว่างที่เธอกับอาหลิงกำลังจะย่องเบาแอบหนีไปก็ถูกพระเอกจับได้ซะก่อนเขาจึงเดินเข้าไปหาเธอพร้อมบอกว่าได้อธิบายเรื่องราวทุกอย่างให้คุณชายหลิวฟังหมดแล้วว่าเธอแค่มาเปิดสำนักล่วงหน้าและดูแลแทนเขาชั่วคราวก็เท่านั้นต่อไปเขาก็จะไม่มายุ่งวุ่นวายกับเธออีกทำให้นางเอกได้ทีมีคนให้ท้ายจึงจะเอาคืนที่วันนี้คุณชายหลิวทำให้เธอหัวหมุนทั้งวันเขาจึงต้องขอโทษเธอออกมาแต่เธอก็ยังไม่พอใจจึงให้อาหลิงกรีดหน้าเขาเพื่อเป็นการลงโทษพระเอกจึงต้องเข้าไปห้ามเอาไว้และปล่อยพวกเขากลับไปวันต่อมานางเอกแอบวางยาในขนมและน้ำชาที่เตรียมเอาไว้ให้พระเอกแต่เขารู้ทันจึงบ่ายเบี่ยงไม่ยอมกินก่อนจะสลบไปเพราะฤทธิ์ควันธูปที่เธอเตรียมการเอาไว้อีกชั้นจากนั้นเธอกับอาหลิงก็ช่วยกันมัดเขาและองครักษ์น้อยเอาไว้ก่อนเธอจะตรวจสอบเอกสารและข้าวของทุกอย่างที่เขามีก็พบว่าพัดเลี่ยมทองและป้ายยกล้วนเป็นของจริงจึงรู้สึกสงสัยว่าเขาเป็นนักจับคู่ปลอมตัวเป็นนายโลมหรือเป็นนายโลมปลอมตัวเป็นนักจับคู่กันแน่พร้อมเดินเข้าไปหาใกล้ๆก่อนจะว่าหน้าตาหล่อเหลาหมดจดเช่นเขานี้เธออยากจะเก็บเอาไว้ข้างกายจริงๆก่อนเขาจะลืมตาตื่นขึ้นมาทำให้เธอตกใจมากที่เขาไม่ได้สลบไปจริงๆ
เขาจึงว่าวิธีของเธอนั้นอ่อนหัดมากใช้กับเขาไม่ได้ผลหรอกและที่เขาแกล้งสลบไปก็แค่อยากรู้ว่าเธอจะทำอะไรเท่านั้นแต่สุดท้ายก็พูดแต่เรื่องไร้สาระออกมาทำให้เธอรู้สึกโมโหมากจึงต่อว่าเขาเป็นชุดพร้อมถามความจริงว่าสรุปเขาเป็นใครกันแน่และมาช่วยเธอเพราะอะไรเขาจึงยื่นข้อเสนอให้แลกกันถามคนละ3คำถามแทนและห้ามโกหกเด็ดขาดโดยแลกกันจับชีพจรไปด้วยแม่นางเอกจะไม่อยากตกลงแต่พอเห็นเขาใช้วรยุทธ์ทำลายเชือกที่มัดเอาไว้ได้เธอก็ได้แต่จำยอมเพราะขืนดื้อรั้นต่อไปก็คงไม่สามารถเอาชนะเขาได้จากนั้นทั้งสองก็นั่งแลกถามคำถามกันจนพระเอกได้รู้ว่าที่นางเอกมาเปิดสำนักจับคู่ที่เมืองผิงหยางและแอบอ้างใช้ชื่อลู่ถิงเซียวเจ้าสำนักก็เพราะไม่มีใครเคยพบเห็นสุดยอดนักจับคู่คนนี้มาก่อนจึงง่ายที่จะสวมรอยรวมทั้งเน้นรับทำเรื่องหย่าร้างโดยเฉพาะเพราะต้องการจัดการทำเรื่องหย่าให้ตัวเองเช่นกันส่วนเขาก็ได้รับรายงานจากสายในเมืองหลวงมาว่ามีคนแอบอ้างชื่อของตนมาเปิดสำนักที่เมืองนี้จนสร้างความวุ่นวายไปทั่วจึงต้องมาแก้ไขสถานการณ์หลังจากแลกเปลี่ยนคำถามกันหมดแล้วนางเอกก็ขอให้พวกเขาต่างคนต่างอยู่เธอจะทำตามเป้าหมายของตัวเองต่อไปส่วนเขามีธุระอะไรก็ทำไปต่างคนต่างอยู่ไม่เกี่ยวข้องกันแต่พระเอกปฏิเสธอ้างว่าเธอทำให้ชื่อเสียงของเขาเกือบเสียหายดังนั้นจะต้องรับผิดชอบโดยนับจากวันนี้เป็นต้นไปเธอต้องเชื่อฟังและทำตามคำสั่งของเขาทุกอย่างหากไม่ยินยอมก็สามารถไปได้เลยและแน่นอนเธอพร้อมที่จะไปมากกว่าจะก้มหัวให้ใครพระเอกจึงรีบบอกว่าเขารู้จักคนในราชสำนักก่อนหน้านี้คุณชายหลิวแค่ขู่เธอว่ามีเส้นสายสามารถแจ้งทางการมาตรวจสอบเธอได้แต่เขานั้นรู้จักของจริงไม่อย่างนั้นอายุเท่าเขาคงไม่สามารถขึ้นเป็นสุดยอดนักจับคู่อันดับหนึ่งได้หรอกทำให้นางเอกต้องยอมจำนนคอยปรนนิบัติรับใช้เขาทำให้เธอแค้นใจมากที่เล่นงานเขาไม่ได้เช้าวันต่อมาฮูหยินมาหานางเอกที่สำนักแต่เช้าเพื่อมาจ่ายค่าตอบแทนที่ช่วยให้นางหย่ากับสามีจอมเจ้าชู้ได้สำเร็จแต่ความจริงแล้วนั้นนางอยากมาเห็นหน้าหนุ่มหล่อเจ้าของสำนักตัวจริงที่ชาวบ้านต่างเล่าลือในช่วงนี้ต่างหากทำให้นางเอกอดได้รับค่าจ้างเพราะพระเอกริบไปหมดไม่พอเขายังแย่งงานเธอลูกค้าเธอไปทำอีกด้วยทำให้รายได้เธอหายไปหมดเธอจึงขอเขาให้แบ่งงานมาให้เธอบ้างเขาจึงว่าถ้าเธอทำให้เขาอารมณ์ดีได้ก็จะยอมมอบงานให้ทำให้นางเอกต้องขึ้นไปทำความสะอาดเศษไม้บนหลังคารวมทั้งทำความสะอาดสำนักให้เอี่ยมหมดจดทุกซอกทุกมุมด้วยไม่พอยังต้องคอยปฏิบัติเอาใจเขาอีกจนในที่สุดเธอก็ทนไม่ไหวจึงไม่ยอมอ่อนข้อให้เขาอีกต่อไปลุกขึ้นมาทวงทุกอย่างที่เคยเป็นของเธอคืนรวมทั้งเตียงนอนด้วยเมื่อพระเอกจะเข้ามานอนกลางวันเธอจึงไม่ยอมลุกไปจากเตียงจนทั้งคู่สู้กันไปมาและล้มทับกันบนเตียงก่อนองครักษ์น้อยจะเข้ามาเขาจึงรีบจับเธอนอนลงบนเตียงและใช้ตัวเองบังเอาไว้แกล้งทำเป็นนอนกลางวันอยู่องครักษ์น้อยจึงออกไปเมื่อได้ใกล้ชิดกันอีกครั้งนางเอกจึงถามเขาว่าพวกเขาเคยเจอกันมาก่อนที่จะได้พบกันที่กองสังคีตหรือไม่แต่พระเอกก็ไม่ตอบได้แต่ข่มอารมณ์เก็บอาการเอาไว้ส่วนฟางเฉียนความจริงแล้วเขาก็เป็นแม่ทัพคนหนึ่งเช่นกันแต่แฝงตัวเข้ามาเพื่อตามสืบเบาะแสเรื่องบางอย่างอยู่เมื่อมีเวลาว่างก็เอาแต่นั่งเพ้อหานางเอกและยังให้คนแอบคอยตามสืบเรื่องของเธออยู่ตลอดด้วยต่อมานางเอกแอบรับงานลูกค้ารายหนึ่งโดยไม่ให้พระเอกรู้และพยายามจะแอบไปทำงานแต่ก็ถูกเขาจับตามองไม่ให้คลาดสายตาอยู่ตลอดครั้นพอจะหนีไปก็ถูกเขาจับได้เธอจึงอ้างว่ารู้สึกเบื่ออยากออกไปเดินเล่นข้างนอกบ้างก็เท่านั้นเขาจึงอาสาพาเธอไปเดินเล่นและยังให้เธอพาไปยังจุดที่เหล่าสตรีชอบไปกันด้วยเพื่อหาลูกค้าเธอจึงพาเขาไปที่ร้านขายเครื่องสำอางชื่อดังประจำเมืองทำให้เหล่าสาวๆเมื่อได้เห็นคนหล่อจึงพากันเข้าไปลุมล้อมเขากันมากมายทำให้นางเอกใช้โอกาสนี้แอบหนีออกไปทำงานได้ซึ่งความจริงแล้วงานที่นางเอกรับมาในครั้งนี้เป็นแผนการของคุณชายหลิวที่ต้องการกำจัดคู่แข่งให้พ้นทางโดยการหลอกให้เธอออกนอกเมืองไปเพื่อไม่ให้เข้าร่วมงานประชุมของสำนักจัดหาคู่ที่ผู้นำคนใหม่จะเดินทางมาเข้าร่วมในครั้งนี้ด้วยได้แต่คุณชายหลิวกลับได้รับข้อมูลจากคู่หูมาผิดทำให้นางเอกถูกส่งไปยังป่ากินคนเมื่อเขารู้ข่าวจึงรู้สึกเป็นกังวลเพราะลึกๆแล้วเขาก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรจึงตัดสินใจส่งข่าวให้พระเอกรู้เพื่อให้เขาตามไปช่วยนางเอกได้จากนั้นก็ไปขวางอาหนิงที่พยายามจะออกจากเมืองในยามวิกาลเพื่อไปตามหานางเอกที่หายตัวไปตั้งแต่จนค่ำก็ไม่กลับมาสักทีเพราะกลัวนางจะเดือดร้อนไปด้วยทำให้นางหงุดหงิดเขามากแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ถือสาทั้งยังอาสาเดินกลับไปเป็นเพื่อนอีกและบอกให้นางสบายใจได้ว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับนางเอกหรอกหากพรุ่งนี้เธอไม่กลับมาเขาพร้อมจะไปแจ้งทางการเป็นเพื่อนอาหนิงถึงสบายใจ
เมื่อกลับไปถึงสำนักของคุณชายหลิวก็ถูกคุณชายหงจอมอันธพาลพาพรรคพวกบุกมาเล่นงานถึงที่เพราะฟางเฉียนเคยทิ้งระเบิดเอาไว้ให้คราวก่อนเขาจึงรีบเข้าไปช่วยคนของตนทันทีพร้อมต่อว่าคุณชายหงกับพวกที่มาเล่นงานคนในบ้านของเขาทั้งที่ไม่เคยมีความขัดแย้งกันมาก่อนชายหงจึงถามว่าเขาเป็นใครเขาจึงตอบไปว่าก็แค่คนผ่านทางทำให้คุณชายนิสัยเสียไม่พอใจมากจึงเข้าไปตบตีเขาจนเขาสะบักสะบอมไปทั้งตัวอาหลิงจึงทนดูไม่ไหวเข้าไปช่วยจัดการทำให้คุณชายหลิวเจ้าสำอางตกหลุมรักเธอทันทีเมื่อเห็นท่าทางการต่อสู้ที่งดงามของเธอเขาจึงร้องบอกให้เธอหนีไปเพราะไม่อยากให้ได้รับบาดเจ็บด้วยฟางเฉียนที่นั่งชมเหตุการณ์มาตลอดเพราะมาหานางเอกที่สำนักแต่ไม่เจอที่สำคัญบ้านคุณชายหลิวยังอยู่ตรงข้ามกับสำนักเธอด้วยจึงบังเอิญเห็นเหตุการณ์เข้าเมื่อได้ยินชื่อของอาหลิงเขาก็มั่นใจว่าเธอเป็นคนของนางเอกจึงได้เข้าร่วมการทะเลาะวิวาทในครั้งนี้ด้วยทุกคนจึงตีกันชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดจนคนของบ้านคุณชายหงเข้ามาหยุดเหตุการณ์ทุกอย่างเอาไว้และพาคนของตนกลับไปเรื่องทุกอย่างจึงจบลงเช้าวันต่อมาพระเอกพานางเอกออกจากป่ากินคนมาได้โดยที่เขาดูแลเธออย่างดีตลอดช่วงเวลาที่หลงป่าอยู่ด้วยกันทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นใจกับเขาอย่างบอกไม่ถูกจากนั้นทั้งสองคนก็กลับมาทันเวลาเข้าร่วมประชุมสมาคมแม่สื่อของเมืองและในวันนี้ผู้นำสมาคมคนใหม่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งก็คือฟางเฉียนซือนั่นเองทำให้นางเอกดีใจมากที่ได้เจอเขาอีกพระเอกจึงรู้สึกหึงทั้งสองคนจึงแสดงทักษะของตนเองออกมาต่อหน้าทุกคนทำให้ทุกคนต่างอึ้งจนพูดไม่ออกหลังจากประชุมเสร็จแล้วพระเอกก็ขอตัวไปทำธุระด่วนกับองครักษ์น้อยฟางเฉียนได้โอกาสจึงเข้าไปทักเธอก่อนจะถามว่าเธออยู่กับพระเอกได้รับความไม่เป็นธรรมบ้างไหมเขาจะได้ช่วยจัดการให้แต่นางเอกปฏิเสธก่อนจะบอกเขาว่าเธออยากรวบรวมรายชื่อลูกค้าให้ได้มากที่สุดเพื่อจะได้เป็นสุดยอดนักจับคู่ฟางเฉียนจึงอาสาช่วยเธอเต็มที่จากนั้นเขาก็พาเธอไปที่หอนางโลมชื่อดังของเมืองเพื่อหารายชื่อลูกค้ากันแต่ระหว่างกำลังหาข้อมูลกันอยู่นางรำชื่อดังของเมืองก็ถูกคุณชายหื่นจอมอันธพาลรังควานและพยายามลวนลามเธอท่ามกลางสายตาผู้คนมากมายนางเอกจึงถามกับเด็กเสิร์ฟว่าเขาเป็นใครจึงได้รู้ว่าเขาคือลูกชายเพียงคนเดียวของเจ้าเมืองที่นี่ทำให้ฟางเฉียนจำได้ว่าเขาเคยไปหาเรื่องคุณชายหลิวมาก่อนไม่พอยังไปขู่บังคับให้เขาเป็นพ่อสื่อหาสาวชนบทรูปงามมาแต่งงานกับตนให้ได้ด้วยหากคุณชายหลิวทำไม่ได้ก็จะไปทำลายสำนักเขาไม่ให้ดำเนินกิจการได้อีกต่อไปคุณชายหลิวจึงมาขอร้องให้ฟางเฉียนซึ่งตอนนี้เป็นผู้นำสมาคมช่วยฟางเฉียนจึงชวนนางเอกไปจัดการคุณชายนิสัยเสียคนนี้ที่บังเอิญเจอด้วยกันทันทีโดยปลอมตัวใส่หน้ากากและพากันออกไปช่วยสาวงามเล่นงานเขาจนสลบไปจากนั้นก็แอบซ้อมเขาจนสะบักสะบอมโดยถือเป็นการสั่งสอนเขาไปด้วยเพราะมักเที่ยวไปรังแกคนอื่นไปทั่วเมื่อจัดการคุณชายนิสัยเสียได้แล้วนางเอกก็รู้สึกสงสัยว่าทำไมคุณชายนิสัยเสียคนนี้ถึงต้องเจาะจงแต่งงานกับสาวชาวบ้านฐานะยากจนด้วยจึงอยากรู้ความจริงจึงช่วยให้เขาฟื้นขึ้นมาและอ้างว่าตนบังเอิญผ่านมาเห็นเขานอนสลบอยู่จึงเข้ามาช่วยก่อนจะแนะนำตัวเองและฟางเฉียนให้เขารู้จักว่าพวกเขามาจากสมาคมนักจับคู่กันได้ข่าวว่าเขากำลังหาเจ้าสาวอยู่จึงอยากจะช่วยโดยบอกว่าสำนักของตนนั้นทำงานไม่เคยผิดพลาดชายหงจึงเล่ารายละเอียดทุกอย่างให้ทั้งสองคนฟังโดยฟางเฉียนพยายามเอาพัดบังหน้าตัวเองเอาไว้เพราะกลัวเขาจำตัวเองได้จากนั้นชายหงก็เล่าว่าเพราะพ่อของเขาต้องการให้เขาแต่งงานและมีทายาทโดยเร็วถึงจะแต่งตั้งเขาเป็นผู้สืบทอดตระกูลคนต่อไปจึงคิดหาสาวงามหญิงชาวบ้านฐานะต่ำกว่าที่นิสัยดีและเชื่อฟังมาเป็นภรรยาเพื่อที่จะได้ใช้อำนาจกดนางให้อยู่ใต้อำนาจได้เมื่อนางเอกกับฟางเฉียนรู้ข้อมูลทุกอย่างจึงรีบเดินทางไปหาหญิงชาวบ้านคนนั้นทันทีแต่เปลี่ยนเป้าหมายจากไปเกลี้ยกล่อมให้นางมาแต่งงานเปลี่ยนเป็นให้นางยกเลิกแทนเพราะไม่อยากให้ผู้หญิงดีๆบริสุทธิ์คนหนึ่งต้องมาตกอยู่ในขุมนรกกับชายชั่วช้าอย่างคุณชายหงท่านนี้แต่เมื่อไปถึงบ้านของหญิงคนนั้นนางกลับตกลงแต่งงานกับชายหงอย่างง่ายดายโดยอ้างว่านางต้องการเงินเพื่อมารักษาแม่ที่ป่วยเรื้อรังมานานให้หายดีรวมทั้งซ่อมบ้านที่ผุพังนี้ด้วยก่อนจะบอกให้นางเอกและฟางเฉียนกลับไปแต่นางเอกไม่ยอมและพยายามจะพูดให้นางเปลี่ยนใจให้ได้ฟางเฉียนเห็นนางมีพิรุธจึงพานางเอกออกไปก่อนพร้อมบอกกับหญิงชาวบ้านว่าเขาจะกลับไปบอกคุณชายหงให้เตรียมสินสอดและมารับนางโดยเร็ววันจากนั้นเขาก็พานางเอกแอบสังเกตการอยู่ด้านนอกพร้อมบอกสิ่งที่ผิดปกติที่เขาสังเกตได้ให้เธอฟังก่อนทั้งสองคนจะแอบย่องเข้าไปดูสถานการณ์ใกล้ๆเธอจึงรู้สึกสงสัยว่าหญิงชาวบ้านคนนี้เหมือนกับรูปวาดที่ตนได้มาเลยทำไมถึงไม่ใช่ตัวจริงก่อนจะเอื้อมมือล้วงเข้าไปในเสื้อของฟางเฉียนเพื่อเอาภาพวาดนั้นมาดูอีกครั้งทำให้ฟางเฉียนสยิวกิ้วถึงกับใจเต้นไม่เป็นจังหวะที่ได้ใกล้ชิดกับเธอขนาดนี้และเกือบเก็บอาการไม่อยู่
จากนั้นหญิงชาวบ้านก็เดินออกจากกระท่อมไปทั้งสองคนจึงแอบตามไปจนรู้ว่าที่แท้หญิงชาวบ้านคนนี้คือมือสังหารปลอมตัวมาส่วนตัวจริงนั้นถูกจับมัดเอาไว้อยู่แถมยังมีโจรชุดดำอีกกลุ่มอยู่ด้วยทั้งสองคนจึงบุกเข้าไปช่วยและสามารถจับมือสังหารสาวไว้ได้และขังนางเอาไว้ก่อนเพื่อรอการไต่สวนความจริงอีกครั้งทำให้นางเอกไม่พอใจที่ฟางเฉียนไม่ส่งตัวนางให้ทางการเขาจึงเข้าไปหาเธอใกล้ๆพร้อมยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ออกมาว่าเธอไม่พอใจที่เขาทำแบบนี้เหรอมีอะไรอยากถามหรือเปล่าทำให้นางเอกทำตัวไม่ถูกจึงเดินหนีไปเขาจึงรีบตามไปทันทีและเดินไปส่งเธอที่สำนักซึ่งพระเอกกำลังรอเธออยู่แถมยังหน้าตึงสุดๆเพราะเธอหายไปทั้งวันแถมกลับมาดึกดื่นจึงตำหนิเธอนางเอกจึงเอาแต่หน้างอที่ถูกตำหนิฟางเฉียนจึงช่วยพูดว่านอกจากจะไม่มีคำแสดงความห่วงใยแล้วก็ยังเอาแต่ตำหนิอีกช่างดูแลคนในสำนักได้ไม่ดีเอาซะเลยพระเอกจึงคิดได้และรีบบอกว่าอากาศข้างนอกหนาวแล้วให้เธอรีบเข้าบ้านและเดินน้ำเข้าไปก่อนนางเอกจึงหันมายิ้มให้ฟางเฉียนและชวนเขาเข้าไปดื่มน้ำชาข้างในด้วยกันแต่กลับถูกพระเอกปิดประตูใส่หน้าไล่ให้กลับไปเมื่อเข้าไปในบ้านเขาจึงบอกเธอว่าต่อไปถ้าจะไปไหนทำอะไรให้บอกเขาจะไปเป็นเพื่อนก่อนจะเดินขึ้นห้องไปนางเอกจึงบ่นกระปอดกระแปะตามหลังเขาก่อนจะเหลือไปเห็นขนมของกินวางไว้มากมายบนโต๊ะเธอจึงรู้สึกดีใจมากที่มีของโปรดเตรียมไว้ให้มากมายและคิดว่าเป็นอาหลิงที่เตรียมเอาไว้ให้ทำให้พระเอกที่แอบมองอยู่น้อยใจจึงตะโกนออกมาว่าต่อไปถ้าเขาไม่อนุญาตเธอห้ามไปเที่ยวเล่นที่ไหนอีกแต่นางเอกก็ไม่ฟังเช้าวันต่อมาเธอจึงแอบออกไปจากสำนักตั้งแต่เช้าและบังเอิญเห็นชายคนหนึ่งเดินผ่านหน้าไปลักษณะคล้ายคลึงกับโจรชุดดำคนหนึ่งที่เธอเจอเมื่อวานมากจึงรีบเดินตามเขาไปแต่เขากลับเดินเข้าไปในโรงอาบน้ำชายเธอจึงต้องปลอมตัวเข้าไปและถูกเข้าใจผิดว่าเป็นบ่าวของที่นี่จึงถูกชายคนหนึ่งเรียกใช้งานแถมยังทำผ้าโพกผมเธอหลุดอีกด้วยตัวตนของเธอจึงถูกเปิดเผยไม่พอยังถูกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นหญิงบ้ากามอีกจนเหล่าผู้ชายต่างแตกตื่นวิ่งหนีกันกระเจิงกระเจิงไปทั่วและไล่จับเธอเอาไว้ทำให้ฟางเฉียนที่แวะมาอาบน้ำที่นี่เห็นเธอเข้าพอดีเขาจึงรีบดึงเสื้อเธอให้เข้ามาหลบที่อ่างอาบน้ำของเขาเมื่อผู้ชายคนอื่นวิ่งผ่านไปแล้วเธอจึงรีบลุกขึ้นมาทันทีทำให้เสื้อของเธอที่ถูกฟางเฉียนดึงหลุดลงมาเผยให้เห็นหัวไหล่เนียนขาวจนเขาอดใจสั่นไม่ไหวหลังจากเหตุการณ์วุ่นวายสงบฟางเฉียนก็พานางเอกไปเปลี่ยนเสื้อผ้าระหว่างนั้นเธอก็เล่าเรื่องชายน่าสงสัยให้เขาฟังพร้อมชี้รอยแผลเป็นที่เธอจำได้ให้เขาดูด้วยว่ามันอยู่ตรงไหนทำให้เขาที่ใจล่องลอยยิ่งสติกระเจิดกระเจิงจึงขอตัวออกไปข้างนอกก่อนที่เขาจะคุมตัวเองไม่ได้จากนั้นก็รีบบอกเรื่องที่นางเอกเล่าให้เขาฟังบอกกับผู้ช่วยให้ไปตามสืบดูทันทีส่วนนางเอกก็รีบกลับบ้านทันทีเพราะกลัวจะถูกพระเอกจับได้ว่าหนีออกไปข้างนอกมาและแกล้งทำเป็นนอนป่วยอยู่แต่แม้เขาจะรู้ทันก็ไม่ได้บ่นว่าอะไรเธอสักคำแถมยังเอาขนมมาให้กินอีกด้วยหลังจากนางเอกแต่งตัวเรียบร้อยแล้วพระเอกก็พาเธอออกไปเดินรอบๆสำนักก่อนฟางเฉียนจะโผล่มาพร้อมนำโฉนดมาทวงที่ดินและบ้านที่พระเอกกับนางเอกอยู่ทำให้นางเอกดีใจมากที่เจ้าของตัวจริงนั่นคือฟางเฉียนไม่ใช่คนอื่นไกลหากเขามาอยู่ด้วยก็คงช่วยเธอได้ไม่น้อยแต่พระเอกกลับไม่พอใจจึงอ้างว่าแม้ที่ดินและบ้านจะเป็นของเขาจริงแต่ก็มีการทำสัญญาเช่ากันไว้อยู่ดังนั้นเขาจะใช้ข้ออ้างนี้เพื่อมาอยู่ที่นี่ไม่ได้นางเอกจึงรีบหาข้อยุติของเรื่องนี้ทันทีโดยให้ทั้งสองคนแข่งดวลเล่ากันหากใครแพ้ก็ต้องทำตามข้อตกลงของอีกฝ่ายจนกระทั่งพวกเขาเมาสลบเหมือดกันไปทั้งคู่ทำให้นางเอกต้องแบกทั้งสองคนไปนอนในห้องและจะช่วยถอดชุดนอกออกให้เพราะมันสกปรกแต่ระหว่างนั้นพระเอกกลับละเมอว่าห้ามใครมาแตะต้องตัวเขาเพราะเขามีนางในดวงใจแล้วทำให้นางเอกสนใจใคร่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครกันจึงพยายามหลอกถามเขาแต่กลับถูกเขาจับนอนลงด้วยกันไม่พอฟางเฉียนยังละเมอเข้ามากอดเธออีกทำให้เธอต้องนอนอยู่ท่ามกลางหนุ่มหล่อถึง2 คนบนเตียงเดียวกันแต่ถึงแม้เธอจะเคยมีความคิดที่อยากจะแต่งพวกเขาเป็นสามีทั้ง2 คนก็ตามแต่ความเป็นจริงแล้วก็ไม่สามารถทำได้เธอจึงพยายามเอาตัวออกจากพวกเขาและช่วยถอดเสื้อนอกออกให้ด้วยโดยมีคุณชายหลิวกับเจ้าสำนักเจิงสหายของเขาใช้กล้องส่องทางไกลจับตาดูอยู่หลังจากจัดการผู้ชาย2 คนให้นอนได้แล้วนางเอกก็ให้อาหลิงเอาชุดของพวกเขาไปซักให้จึงเห็นหยกชิ้นหนึ่งล่วงออกมาซึ่งเป็นคำสั่งของอี้โกหน่วยลับที่พ่อของนางเอกเคยก่อตั้งขึ้นอีกทั้งยังเคยทำคุณงามความดีเอาไว้มากมายด้วยแต่หลังจากพ่อของเธอจากไปหน่วยลับนี้ก็ไร้ข่าวคราวไม่มีใครได้ยินหรือได้เจออีกเลยนับแต่นั้นแต่เธอแอบได้ข่าวมาว่าผู้นำของหน่วยลับคนปัจจุบันนี้นั้นชื่อฉินจาวมีฉายาว่าองค์หญิงเซียงเซียงมีความสามารถในการแปลงโฉมแต่ฉายานี้ได้มายังไงไม่มีใครรู้รวมทั้งไม่รู้ด้วยว่าตัวตนที่แท้จริงนั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่แต่เธอแน่ใจว่าเขาเป็นคนของอี้โกแน่ๆจึงคิดว่า1 ใน 2 คนนี้ระหว่างพระเอกกับฟางเฉียนต้
ต้องคนใดคนหนึ่งเป็นฉินจาวแน่แต่เพราะเสื้อผ้าของพวกเขาอยู่รวมกันเธอจึงไม่รู้ว่ามันหล่นมาจากชุดใครที่สำคัญเมื่อครู่นี้ทั้งสองคนยังละเมอพูดว่าเป็นแม่ทัพกันอีกด้วยนางเอกจึงให้อาหลิงกลับไปที่เมืองหลวงเพื่อดูท่าทีของหยินซือเซินสามีของเธอว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างมีความเคลื่อนไหวอะไรตั้งแต่เธอหนีงานแต่งมาส่วนเธอก็เข้าไปพิสูจน์ว่าใครคือสายลับในคราบหนุ่มงามกันแน่จึงเข้าไปดึงหน้าของแต่ละคนดูเพื่อมีใครใส่หน้ากากมนุษย์เอาไว้ซึ่งคนแรกที่ถูกดึงคือฟางเฉียนแต่ก็ไม่พบความผิดปกติอะไรจากนั้นเธอก็มุ่งเป้าไปที่พระเอกแทนเพราะตัวเขานั้นมีกลิ่นหอมเย้ายวนใจมากแต่ไม่ทันจะได้ลงมือพิสูจน์ความจริงเขากลับตื่นขึ้นมาและจับเธอเอาไว้ซะก่อนทำให้แผนการของเธอล่มจึงตัดสินใจถามเขาไปตรงๆเพราะไอ้หนุ่มหน้าหล่อสุดเย็นชาคนนี้คิดจะเล่นงานเขานั้นไม่ง่ายเลยจึงเอาหยกที่เธอเก็บได้ออกมาพร้อมถามว่าเขาคือฉินจาวใช่หรือไม่ทำให้พระเอกตกใจและถามว่าเธอได้มันมาจากไหนนางเอกจึงรู้สึกดีใจและทึกทักเอาไปเองว่าเขาคือตัวจริงพร้อมกับถามต่อว่าเขามาทำภารกิจลับอะไรที่เมืองนี้พระเอกจึงบอกไปว่าในเมื่อเป็นภารกิจจึงไม่สามารถบอกให้เธอรู้ได้เธอจึงพูดต่อว่าเพราะเขาคือฉินจาวนี่เองเธอถึงรู้สึกคุ้นเคยกับเหมือนเคยเจอกันมาก่อนเขาจึงถามว่าเธอรู้จักเขาอย่างนั้นหรือเธอจึงบอกว่าเคยมีความผูกพันกันอยู่พร้อมถามต่อว่าเคล็ดลับวิชาแปลงโฉมของเขาและทักษะการต่อสู้นั้นพ่อของเธอได้สอนให้เขามาก่อนใช่หรือไม่ก่อนจะว่าวิชาแปลงโฉมนี้มือสังหารสาวที่เธอกับฟางเฉียนช่วยกันจับได้ก็มีเหมือนกันแต่นางเป็นคนของหอฉงโหลไม่ใช่หน่วยลับของพ่อเธอจึงรู้สึกสงสัยว่าอี้โกกับหอฉงโหลจะมีความเกี่ยวข้องกันไหมทำให้พระเอกเมื่อได้ยินชื่อหอนี้ขึ้นมาจึงตกใจและรีบให้นางเอกพาไปหามือสังหารสาวที่ถูกจับไว้คนนั้นทันทีส่วนฟางเฉียนก็หลับลึกไม่ยอมตื่นเมื่อไปถึงห้องขังพระเอกก็รีบนำรูปวาดของหญิงสาวคนหนึ่งออกมาให้มือสังหารสาวดูทันทีว่ารู้จักนางไหมพร้อมถามว่าผู้หญิงที่ถูกคนของหอฉงโหลจับไปนั้นถูกเอาไปไว้ที่ไหนแต่นางก็ไม่ยอมตอบนางเอกจึงช่วยพูดเกลี้ยกล่อมอีกแรงมือสังหารสาวถึงยอมเอ่ยปากถ้าพวกเขาช่วยตามหาแม่ของเธอให้ได้เธอจะยอมบอกพร้อมบอกว่าหญิงชาวบ้านที่ถูกเธอช่วยก่อนหน้านี้ตกอยู่ในอันตรายนางเอกกับพระเอกจึงรีบออกไปทันทีและสามารถไปช่วยหญิงชาวบ้านที่กำลังจะถูกฆ่าปิดปากเอาไว้ได้ทันจากนั้นนางจึงเล่าเรื่องทุกอย่างให้ทั้งสองคนฟังว่าก่อนหน้านี้พวกเขาจะจับนางไปขายส่งออกไปแคว้นเป่ยแต่เพราะคุณชายหงต้องการหาภรรยาผู้ยากจนนางจึงถูกปล่อยตัวออกมาแต่เมื่อแผนการล้มเหลวจึงถูกโจรชุดดำตามมาฆ่าปิดปากนางเอกจึงบอกให้นางกับแม่ย้ายออกไปอยู่ที่อื่นก่อนเพื่อความปลอดภัยก่อนจากการหญิงชาวบ้านก็ได้มอบห่อผ้าของมือสังหารที่ทิ้งเอาไว้ที่นี่ให้กับทั้งสองคนไปด้วยและเพราะม้าที่ใช้เดินทางมาถูกโจรชุดดำขโมยไปทำให้พระเอกกับนางเอกต้องเดินเท้ากลับแต่มันมืดก่อนเลยแวะพักที่โรงเตี๋ยมแห่งหนึ่งแต่พอเหลือห้องว่างเพียงห้องเดียวทั้งสองคนจึงต้องพักด้วยกันจากนั้นพระเอกก็หยิบห่อผ้าของมือสังหารออกมาเช็คดูข้าวของในนั้นนางเอกเห็นเถาวัลย์แปลกๆจึงเข้าไปจับดูพระเอกจึงรีบร้องห้ามเอาไว้แต่ก็ไม่ทันการทำให้ทั้งสองคนถูกเถาวัลย์มัดมือติดกันเอาไว้แถมแกะไม่ออกอีกต่างหากหากยิ่งแกะมันก็จะยิ่งรัดแน่นขึ้นไปอีกจึงต้องอยู่ด้วยกันทั้งอย่างนั้นนางเอกจึงขอให้พระเอกเล่าเรื่องหน่วยสายลับให้เธอฟังรวมทั้งถามถึงเหลียงอ๋องพ่อของเธอผู้ก่อตั้งด้วยว่าพวกเขาสนิทกันไหมเขาจึงเล่าทุกอย่างที่เขาพอจะรู้ให้เธอฟังทำให้เธอได้ยินเรื่องของพ่อก็รู้สึกคิดถึงจับใจและเสียใจที่เคยทำตัวไม่น่ารักกับพ่อด้วยพระเอกจึงได้แต่ปลอบใจเธออยู่ข้างๆส่วนด้านอาหลิงนางกลับไปดูลาดเลาที่ตระกูลพระเอกก็พบว่าที่นั่นห้ามคนนอกเข้าไปข้างในโดยเด็ดขาดและอ้างว่านางเอกป่วยไม่อนุญาตให้ใครเข้าพบทำให้พ่อบ้านหลีสรรหาหมอเก่งมามากมายเพราะอยากเข้าไปเยี่ยมนางเอกและอาหลิงลูกสาวของตนแต่ก็ถูกไล่กลับมาอาหลิงจึงแวะไปหาพ่อที่บ้านเห็นเขากังวลใจที่ไม่ได้เจอหน้าตนกับนางเอกมานานถึง3 เดือนจึงพยายามช่วยพูดให้พ่อสบายใจว่านางเอกไม่ได้เป็นอะไรมากและไม่ได้ถูกพระเอกขังเอาไว้ด้วยเพียงแค่เกิดอุบัติเหตุขึ้นใบหน้ามีแผลเล็กน้อยเท่านั้นจึงไม่กล้าออกมาเจอหน้าใครหากเธอหายดีแล้วจะแวะมาเยี่ยมเขาแน่นอนพ่อบ้านหลีจึงวางใจกลับมาที่ด้านพระเอกกับนางเอกเพราะเขาเห็นเธอเศร้าเสียใจเรื่องพ่อจึงพาเธอออกมาชมดาวด้านนอกเพื่อให้เธอสบายใจขึ้นพร้อมลองแกล้งถามถึงเหลียงอองว่าเธอสนิทกับเขาอย่างนั้นหรือแม้จะรู้ว่าทั้งคู่เป็นพ่อลูกกันก็ตามนางเอกจึงบอกว่าเขาเป็นผู้มีพระคุณของตนเคยเลี้ยงดูในวัยเด็กจึงรู้สึกคิดถึงเท่านั้นพระเอกจึงจับถิงห้อยตัวหนึ่งมาให้และปล่อยมันบินออกไปพร้อมกับพูดว่าคนที่จากไปแล้วก็เหมือนดวงดาวบนท้องฟ้าพวกเขายังคอยเฝ้ามองดูคนที่รักอยู่ทุกวันทำให้นางเอกถึงอารมณ์ดีขึ้นมาหลังกลับจากดูดาวทั้งสองคนก็ถูกโจรชุดดำดักซุ่มโจมตี
แต่เพราะมือติดกันจึงทำให้สู้ไม่สะดวกโชคดีที่ฟางเฉียนตามมาช่วยเอาไว้ได้ทันจัดการพวกโจรได้และทำถึงผู้บงการอยู่เบื้องหลังแต่โจรก็ปลิดชีพหนีไปทำให้ไม่สามารถจับคนร้ายตัวจริงได้สักทีจากนั้นทั้ง3คนก็พากันกลับห้องพักนางเอกจึงให้ฟางเฉียนช่วยทายาแผลของพระเอกที่บาดเจ็บจากการต่อสู้เมื่อกี้ให้ส่วนเธอก็นั่งมองแผงอกแน่นๆของเขาอย่างเพลิดเพลินจนฟางเฉียนรับไม่ได้จึงห้ามเธอมองเด็ดขาดพระเอกจึงว่าเขาไม่ถือสาฟางเฉียนจึงว่าพวกเขาจะจบได้หรือยังพร้อมบ่นกระปอดกระแปดไปเรื่อยที่ดึกดื่นขนาดนี้แล้วเขายังต้องมาช่วยทั้ง2คนจากโจรไม่พอยังต้องมาทายาให้พระเอกอีกไม่ใช่ว่าพวกเขาตกรักกันแล้วหรอกนะพระเอกจึงว่าเขาก็ไม่ได้ยินดีให้ทายาให้ซะหน่อยนายเอกจึงรีบพูดขึ้นว่าเธอก็อยากช่วยอยู่หรอกแต่มือ2ข้างดันถูกมัดเอาไว้เลยช่วยไม่ได้ฟางเฉียนจึงทะเลาะกับพระเอกต่อว่าตัวก็ใหญ่ทายาแค่นี้แต่ทำตัวกระสอบกระแสอยู่ได้แยกเขี้ยวให้ใครดูกันก่อนจะลงมือทายาตบปัวไปทั้งตัวของพระเอกไปด้วยจนเขาสุดจะทนจึงว่าฟางเฉียนทั้งมือใหญ่และหนักช่วยทายานึกว่าตั้งใจจะฆ่ากันให้ตายซะอีกฟางเฉียนได้ทีจึงรีบยั่วโมโหพระเอกจนเขาทนไม่ไหววิ่งไล่เตะจะเอาคืนจนนางเอกต้องร้องห้ามทั้ง2คนเอาไว้ทุกอย่างจึงสงบลงจากนั้นทั้ง3คนก็ปรึกษาหารือกันถึงกลุ่มโจรชุดดำพวกนั้นว่าคนที่อยู่เบื้องหลังต้องไม่ธรรมดาเมื่อเข้าตาโจรถึงพร้อมจะพลีชีพเพื่อปกป้องนายเอาไว้ก่อนนางเอกจะเอ่ยถามกับฟางเฉียนว่าเขารู้ได้ไงว่าเธอกับพระเอกอยู่ที่นี่เขาจึงบอกว่าเพราะใจสื่อถึงกันไงล่ะพร้อมกับส่งยิ้มหวานให้เธอพระเอกจึงรีบเอาตัวมาบังเอาไว้ห้ามเธอยิ้มกลับและไล่ให้ฟางเฉียนกลับไปแต่เขาก็ไม่ไปและว่าพระเอกที่ไม่รู้บุญคุณที่เขาอุตส่าห์ช่วยชีวิตเอาไว้ก่อนจะถามนางเอกว่าทำไมมือเธอถึงต้องติดกับพระเอกไว้ตลอดด้วยเธอจึงบอกว่าไม่ได้มัดแต่ถูกเถาวัลย์ประหลาดพันไว้ต่างหากเขาจึงจะช่วยแกะมันออกพระเอกกับนางเอกจึงร้องห้ามเอาไว้แต่ไม่ทันสุดท้ายจึงถูกเถาวัลย์พันมือติดไว้อีกคนนางเอกจึงเล่าที่มาของเถาวัลย์นี้ให้เขาฟังรวมทั้งเรื่องที่เธอกับพระเอกไปทำมาในวันนี้ทั้งหมดก็จะชวนทุกคนเข้านอนด้วยกันเพราะเธอง่วงแล้วกว่าประตูเมืองจะเปิดก็พรุ่งนี้เช้าค่อยเดินทางกลับกันแต่พระเอกไม่โอเคที่จะนอนด้วยกันทั้ง3คนเพราะมันดูไม่งามจึงอ้างว่าไม่ง่วงซึ่งฟางเฉียนก็เห็นด้วยจึงชวนทุกคนเล่นเกมตอบคำถามด้วยกันหากปลายช้อนหมุนไปถูกใครก็ให้ตอบคำถามหากไม่ตอบต้องดื่มเหล้าแทนซึ่งคำถามข้อแรกถูกนางเอกแต่เธอไม่ตอบขอเลือกดื่มแทนเพราะไม่อยากบอกว่าเรื่องน่าเกลียดที่สุดที่เธอเคยทำคืออะไรส่วนข้อ2ถูกพระเอกเธอจึงถามเขาว่าผู้หญิงในภาพวาดที่เขาพกติดตัวมาด้วยใช่นางในดวงใจของเขาไหมเขาจึงปฏิเสธว่าไม่ใช่ทำให้เธอรู้สึกดีใจจนฟางเฉียนอดหมั่นไส้ไม่ได้จึงว่าปกติเขาทำตัวสูงส่งเหมือนคนมีคุณธรรมแต่กับพกภาพวาดเหมือนสตรีไว้กับตัวต่ำช้าจริงๆจนพระเอกโมโหบอกให้เขาหุบปากส่วนคำถามข้อที่3โดนฟางเฉียนนางเอกจึงถามเขาว่าบาดแผลบนตัวเขาที่เธอเห็นที่โรงอาบน้ำครั้งก่อนได้มาจากไหนเขาจึงบอกว่าจากสนามรบทำให้เธอรู้สึกตกใจส่วนพระเอกก็ไม่พอใจที่เธอไปเห็นร่างกายของชายอื่นในตอนที่เขาไม่ได้อยู่ด้วยจากนั้นทั้ง3คนก็ผลัดกันเล่นเกมไปมาจนเมาแอกกันทั่วหน้าจนถึงคำถาม2ข้อสุดท้ายที่ผู้ชายทั้ง2คนต่างถามกันว่าทำไมถึงอยากมาอยู่ในสำนักป่อชิงซึ่งทั้ง2คนก็ตอบว่าเพื่อนางเอกทำให้เธอดีใจมากจึงหันไปเรียกฟางเฉียนว่าท่านพี่พระเอกจึงไม่พอใจเธอจึงเรียกเขาว่าท่านพี่เช่นกันทำให้2หนุ่มยอมไม่ได้และให้เธอเลือกแค่คนเดียวเท่านั้นผู้หญิงจะมีสามี2คนไม่ได้เด็ดขาดจากนั้นก็แย่งเธอกันไปมาจนเธอทนไม่ไหวตะโกนออกมาว่าผู้ชายหล่อทุกคนในโลกนี้ล้วนคือสามีของเธอเช้าวันต่อมาทั้ง3คนเดินทางกลับเข้าเมืองและได้แวะไปหาใต้เท้าส่งเพื่อให้เขาช่วยตามหาแม่ของมือสังหารสาวให้แต่ใต้เท้าวัยเกษียณผู้เกียจคร้านกลับปฏิเสธไม่ช่วยพวกเขาพร้อมแนะนำให้พวกเขาไปติดต่อทางการเอาดีกว่าพระเอกจึงบอกว่าเรื่องนี้มีเงื่อนงำไม่สะดวกฟางเฉียนจึงช่วยข่มขู่เขาอีกแรงว่าปกติก็เห็นใต้เท้าส่งสนิทสนมกับนายอำเภอดีอยู่ไม่ใช่หรือพร้อมกับขู่จะเปิดโปงเรื่องที่เขาปลอมแปลงเอกสารต่างๆหากเป็นเช่นนั้นก็เกรงว่าชีวิตวัยใกล้เกษียณที่อยากจะอยู่อย่างสุขสบายของเขาคงไม่ง่ายแล้วทำให้ใต้เท้าส่งสื่อหลวงได้แต่ต้องก้มหน้าทำตามคำสั่งของพวกเขาจึงรีบไปหานายอำเภอเพื่อขอข้อมูลจากเขาทันทีเมื่อทั้ง3คนได้ข้อมูลมาแล้วจึงรีบไปหามือสังหารสาวทันทีพร้อมบอกกับนางว่าหญิงที่ให้ตามหานั้นเสียชีวิตไปแล้วพร้อมนำเอกสารการชันสูตรให้ดูด้วยทำให้นางเครียดแค้นใจมากที่ถูกหลอกใช้มานานหลายปีโดยพวกเขาหลอกนางว่าแม่นางจะปลอดภัยหากทำงานให้จึงจะไปคิดบัญชีกับหัวหน้าคนร้ายตัวจริงจึงใช้โอกาสนี้รีบวิ่งออกจากห้องขังไปทันทีทำให้พระเอกกับนางเอกและฟางเฉียนตามนางไปไม่ทันเพราะถูกมัดมือติดกันเอาไว้อยู่
จึงต้องกลับสำนักไปด้วยกันก่อนและคิดหาวิธีแก้มัดเถาวัลย์เพราะตอนนี้หนุ่มๆทั้งสองคนเริ่มจะปวดท้องขึ้นมาไม่ไหวแล้วจนกระทั่งคุณชายหลิวกับเจ้าสำนักเจิ้งบุกเข้ามาหาพวกเขาถึงข้างในสำนักเพราะคิดว่าทั้ง3คนมีความสัมพันธ์พิสดารเล่นบท3คนผัวเมียกันอยู่จึงจะมาจับให้ได้คาหนังคาเขาและคิดจะลากทั้ง3คนออกไปประจานทั่วทั้งเมืองแต่เถาวัลย์กลับหลุดออกจากมือของทั้ง3คนก่อนเพราะครบ12ชั่วยามตามกำหนดแล้วทำให้คุณชายหลิวกับเจ้าสำนักเจิ้งรู้สึกงงจึงยื่นมือไปจับเถาวัลย์จึงมัดพวกเขาทั้ง2คนติดกันเอาไว้แทนนางเอกกับฟางเฉียนจึงแกล้งเอาคืนพวกเขาทั้งสองโดยฉีกเสื้อผ้าพวกเขาให้ขาดรุงริงและเอาไปปล่อยให้เดินกลางถนนสร้างความอับอายให้พวกเขาไปทั่วหลังจากเป็นอิสระทั้ง3คนก็ต่างแยกกันไปทำงานของตัวเองพระเอกไปหาองครักษ์น้อยเพื่อฟังความคืบหน้าของเรื่องที่เขาให้ตามสืบเบาะแสของเหล่าผู้หญิงที่ถูกจับไปในช่วงนี้ส่วนนางเอกกับฟางเฉียนออกตามหามือสังหารสาวที่หลบหนีมาจนเหนื่อยล้าจึงไปหาข่าวกับนักเขียนเรื่องเล่าจนได้ที่ซ่อนตัวของมือสังหารสาวมาแต่เมื่อไปถึงทั้ง2คนกลับถูกวางกับดักจนพลัดตกลงไปในคุกน้ำด้วยกันและไม่มีทางหนีแถมระดับน้ำยังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆอีกฟางเฉียนจึงอุ้มนางเอกให้อยู่สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะเท้าของเขาติดอยู่เธอจึงจะลงไปช่วยเขาแต่เขาไม่ยอมและหากไม่มีใครมาเจอพวกเขาทันก็คิดว่าอาจจะรอดยากแล้วเขาจึงบอกกับเธอให้สบายใจว่าชีวิตนี้ช่างน่าเบื่อยิ่งนักหากเขาเป็นอะไรไปเธอไม่ต้องเสียใจจากนั้นเขาก็จมน้ำไปโชคดีที่พระเอกให้องครักษ์น้อยแอบตามปกป้องนางเอกอยู่อย่างลับๆเขาจึงสามารถช่วยเธอกับฟางเฉียนออกมาได้ทันเวลาทำให้ทั้ง2คนไม่ได้รับบาดเจ็บและเป็นอันตรายมากแต่หลังจากผ่านเหตุการณ์เฉียดตายมาด้วยกันนางเอกก็คิดจะมองฟางเฉียนใหม่พิจารณาดูเขาในอีกมุมเพราะรู้สึกซาบซึ้งใจที่เขาช่วยเธอในตอนที่อยู่ในคุกน้ำเมื่อเธอรู้ว่าเขาฟื้นขึ้นมาแล้วจึงรีบเข้ามากอดด้วยความดีใจที่เขาไม่เป็นอะไรพร้อมบอกว่าต่อไปเขาห้ามทำอะไรแบบนี้อีกเพราะหากเขาเป็นอะไรขึ้นมาเธอก็คงเสียใจไปตลอดชีวิตฟางเฉียนจึงรับปากว่าจะไม่ทำอีกแล้วทั้ง2คนจึงยิ้มให้กันด้วยความดีใจจนพระเอกทนดูไม่ไหวจึงเข้าไปแยกทั้ง2คนให้ห่างจากกันและบอกให้ต่างคนต่างไปพักผ่อนได้แล้วเช้าวันต่อมานางเอกจึงเอาใจใส่ฟางเฉียนมากเป็นพิเศษเพราะอยากตอบแทนที่เขาช่วยชีวิตเธอส่วนพระเอกก็อยากเอาใจใส่เธอให้มากขึ้นกว่าเดิมเพื่อปลอบใจกับเรื่องเลวร้ายที่เธอเพิ่งเผชิญมาทำให้ฟางเฉียนได้ใจที่นางเอกเอาอกเอาใจเขาเป็นพิเศษจึงยิ่งยั่วโมโหพระเอกเล่นก่อนจะชวนนางเอกออกไปเดินเล่นด้วยกันและปล่อยให้เขานั่งกินข้าวอยู่คนเดียวตกเย็นวันนี้มีงานจัดเลี้ยงแม่สื่อประจำปีเพื่อจัดอันดับของแต่ละสำนักซึ่งวันนี้นอกจากจะมีสื่อหลวงอย่างใต้เท้าซ่งแล้วยังมีผู้ตรวจการเข้าร่วมด้วยซึ่งเจ้าสำนักเจิ้งได้เชิญมาเพื่อให้ช่วยตัดสินจัดลำดับสำนักแม่สื่อให้รวมทั้งอยากใช้โอกาสนี้เล่นงานกำจัดฝั่งพระเอกให้พ้นทางด้วยจึงใช้ข้ออ้างที่นางเอกช่วยเหล่าผู้หญิงจัดทำการหย่าร้างสร้างความเสียหายวุ่นวายไปทั่วมาโจมตีเธอเพราะเดิมทีงานแม่สื่อควรสร้างความรักใคร่ปองดองต่อกันมากกว่ารวมทั้งกล่าวหาว่านางเอกมีความสัมพันธ์พิสดาร2 ผัว 1 เมียอีกด้วยจึงอยากให้ใต้เท้าซ่งและผู้ตรวจการช่วยจัดการลงโทษคนที่ทำให้บ้านเมืองเสื่อมเสียด้วยนางเอกจึงรีบเล่นละครว่าเธอถูกใส่ร้ายรู้สึกรับไม่ได้เสียใจจนเจ็บหน้าอกไปหมดและทำท่าจะเป็นลมพระเอกกับฟางเฉียนจึงเข้าไปช่วยทำให้ฝ่ายตรงข้ามได้ทีจึงยิ่งมีข้ออ้างเพิ่มขึ้นว่าพวกเขาทำอะไรจงแจ้งประจักษ์แก่ตาทุกคนแล้วพระเอกจึงรีบอุ้มนางเอกเอาไว้ในอ้อมแขนก่อนจะบอกว่าเธอคือภรรยาของเขาห้ามใครพูดจาทรงเดชใส่ร้ายให้เสียชื่อเสียงอีกเป็นอันขาดไม่งั้นเขาจะไม่ปราณีแน่ทำให้นางเอกต้องเล่นตามน้ำไปเพื่อจบเรื่องวุ่นวายตรงหน้าฟางเฉียนจึงไม่มีทางเลือกจึงต้องรับบทเป็นน้องชายของเธออย่างเลี่ยงไม่ได้และแสดงท่าทีโมโหสุดขีดที่พี่สาวสุดที่รักของเขาถูกใส่ร้ายจึงสามารถคลี่คลายเรื่องนี้ไปได้เมื่องานเลี้ยงเลิกฟางเฉียนจึงแอบเตะเข้าที่หลังของเจ้าสำนักเจิ้งจนเขาเซหัวชนเสาหัวแตกเพราะโมโหที่ทำให้เขาต้องมารับบทเป็นน้องชายของนางเอกแต่แม้งานเลี้ยงจะเลิกแล้วคุณชายหลิวก็ยังไม่เชื่อว่าพระเอกกับนางเอกเป็นสามีภรรยากันจริงจึงพาบ่าวรับใช้แอบไปจับตาดูพวกเขาพระเอกกับนางเอกจึงต้องแกล้งเล่นละครกันต่อหยอกล้อกันเสียงดังไปทั่วจนคุณชายหลิวทนฟังไม่ไหวจึงพาบ่าวหนีไปส่วนฟางเฉียนก็เอาแต่ร้อนรุ่มกุ้มใจที่ไปขัดขวางทั้ง2 คนไม่ได้เดี๋ยวแผนจะพังเอาซะก่อนจึงต้องรออยู่ด้านนอกจนกระทั่งมีทหารเข้ามารายงานเขาว่ารองแม่ทัพที่ช่วยสืบเบาะแสกลุ่มคนร้ายค้ามนุษย์นั้นถูกจัดการเสียชีวิตแล้วและพบศพอยู่ที่ริมน้ำนอกเมืองเขาจึงต้องรีบไปตรวจสอบดูเมื่อเห็นสภาพศพของรองแม่ทัพเขาก็โกรธและเครียดแค้นมาก
และจะแก้แค้นให้ได้จึงสั่งคนตามสืบตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุดวันต่อมาแม่นางอีสาวงามที่สุดในหอนางลมได้เชิญนางเอกไปพบในตอนเย็นทำให้อาหนิงรู้สึกไม่ค่อยไว้วางใจจึงขอให้เธอชวนพระเอกไปเป็นเพื่อนแต่เธอปฏิเสธเพราะยังโกรธเขาที่แกล้งเธอเมื่อคืนอยู่จึงชวนฟางเฉียนไปแทนซึ่งแม่นางอีนั้นได้ขอให้นางเอกนำหยกแทนใจของเธอที่บัณฑิตคนรักของเธอเคยได้มอบเอาไว้ให้เพื่อนำไปคืนเขาพร้อมตัดขาดความรักที่มีต่อกันทำให้ฟางเฉียนรู้สึกสงสัยว่าพวกเขารักกันมากขนาดนี้ทำไมจะต้องเลิกกันด้วยแต่แม่นางอีก็ไม่ตอบก่อนจะมีคนของหอออกลาดตระเวนนางเอกกับฟางเฉียนจึงต้องรีบออกไปและไปแวะพักนั่งดื่มกันอยู่ข้างนอกก่อนจะมีโจรชุดดำกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาหวังเล่นงานพวกเขาซึ่งเป็นคนของหอชงลงที่เบื้องหลังนั้นทำการค้ามนุษย์โดยการจับผู้หญิงส่งออกไปขายที่แคว้นเป่ยและฝึกให้เป็นมือสังหารและเพราะฝั่งนางเอกมาขัดแข้งขัดขาการทำงานพวกเขาอยู่เรื่อยรวมทั้งเจ้าสำนักเจิงยังเข้าไปขอความช่วยเหลือจากหัวหน้าโจรอีกเพื่อให้ช่วยกำจัดพวกเขาให้เพราะสงสัยว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงอาจจะมาเพื่อสืบข่าวของหอชงหลงหัวหน้าโจรซึ่งความจริงแล้วคือเฒ่าแก่หวังจึงส่งคนมาชิงลงมือจัดการพวกเขาก่อนทำให้นางเอกกับฟางเฉียนที่ไม่ทันได้ตั้งตัวเกือบพลาดท่าให้กับโจรชุดดำแต่โชคดีที่พระเอกแอบติดตามพวกเขามาตลอดเพราะเป็นห่วงนางเอกเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันแต่ก็พลาดท่าจนทำให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บเพราะโจรชุดนี้นั้นล้วนเป็นยอดฝีมือหลังจากนั้นนางเอกก็เอาแต่เฝ้าดูแลพระเอกตลอดไม่ห่างไปไหนใส่ใจดูแลเขาเต็มที่ทำให้พระเอกที่ความจริงแล้วไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากจึงยิ่งแกล้งทำเป็นเจ็บหนักเพื่อเรียกความสนใจจากเธอทั้งสองคนจึงได้มีเวลาใกล้ชิดกันมากขึ้นฟางเฉียนจึงคิดหาวิธีแยกนางเอกให้ออกห่างจากเขาเพื่อให้ตัวเองได้ทำคะแนนบ้างจึงซื้อดอกไม้ไปฝากเธอพร้อมบอกว่าเขาได้รายชื่อลูกสื่อมาจึงชวนเธอไปพบลูกค้าด้วยกันทำให้พระเอกได้แต่กัดฟันกรอดด้วยความเจ็บใจที่ตามไปด้วยไม่ได้เพราะยังต้องแกล้งบาดเจ็บต่อไปอยู่ฟางเฉียนพานางเอกไปหาแม่นางอีกครั้งเมื่อนางเห็นหน้านางเอกก็รีบนำชาให้ดื่มอ้างว่าเป็นชาชนิดพิเศษที่นางหามาเพื่อแสดงความขอบคุณนางเอกจึงรีบดื่มเพื่อรับน้ำใจก่อนจะแย่งข่าวภารกิจที่นางให้เธอทำก่อนหน้านี้ว่าสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วแต่เขาไม่ขอรับยกคืนเพราะเก็บไว้มีแต่เจ็บปวดใจก่อนจะขอตัวกลับไปต่อมาฟางเฉียนอยากให้ความสัมพันธ์ของเรา3คนชัดเจนว่าสรุปแล้วนางเอกชอบใครกันแน่ระหว่างเขากับพระเอกเพื่อที่อีกฝ่ายจะได้ถอยเขาจึงเข้าไปสารภาพรักกับเธอและจะจูบเธอด้วยทำให้พระเอกมาเห็นเข้าพอดีจึงไม่พอใจทั้งสองคนจึงไล่ตีกันส่วนนางเอกตั้งแต่ฟางเฉียนสารภาพรักกับเธอและจะจูบเธอด้วยแต่เธอหลบเขาจึงกระซิบว่าเธอคงจะชอบพระเอกสินะทำให้นับแต่นั้นมาเธอก็กระวนกระวายใจและพยายามปฏิเสธว่าเธอไม่ได้ชอบเขาก่อนพระเอกจะมาหาเธอจึงถามหาฟางเฉียนว่าเขาไปไหนไม่มาด้วยหรือเขาจึงบอกว่าฆ่าทิ้งไปแล้วทำให้นางเอกไม่พอใจจึงต่อว่าเขาพระเอกจึงถามว่าเธอชอบฟางเฉียนอย่างนั้นหรือถึงได้ห่วงใยเขาแต่เธอก็ปฏิเสธพร้อมบอกว่าเธอแค่ห่วงใยเขาในฐานะอาจารย์ก็เท่านั้นที่สำคัญเขายังมีบุญคุณเคยช่วยชีวิตเธอด้วยทำให้พระเอกรู้สึกดีใจจึงมอบกล่องของขวัญชิ้นหนึ่งให้เธอทำให้เธอพอใจมากเพราะเป็นของที่เธออยากได้พอดีจึงถามว่าฟางเฉียนบอกอะไรกับเขาอย่างนั้นหรือถึงได้ซื้อมาให้พระเอกจึงทำหน้างอที่เอะอะอะไรเธอก็พูดถึงแต่ฟางเฉียนคงใส่ใจเขามากสินะเธอจึงบอกไปว่าคนที่เธอใส่ใจคือเขาต่างหากทำให้ในที่สุดทั้งสองคนก็ได้เปิดเผยความรู้สึกที่มีต่อกันในใจออกมาหลังจากเคลียร์เรื่องความสัมพันธ์ได้ทั้ง3คนก็ออกไปทำงานด้วยกันต่อนางเอกจึงชวนทุกคนไปหาแม่นางอีเพราะตั้งแต่เจอกันครั้งล่าสุดนางก็หายไปติดต่อไม่ได้เลยซึ่งทางหอชงหลงได้บอกว่านางไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วแต่ทุกคนก็ไม่เชื่อจึงแอบปีนเข้าไปดูที่ห้องของนางซึ่งนางก็ไม่อยู่จริงๆก่อนจะมีคนเข้ามาทุกคนจึงรีบเข้าไปซ่อนตัวในตู้ก่อนคุณชายหงและเฒ่าแก่หวังเจ้าของหอจะเข้ามาซึ่งคุณชายหงมาเพื่อขอเจอเจ้าของหอจึงบอกว่านางไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วทำให้คุณชายหงโมโหก่อนเจ้าของหอจะไหวตัวทันว่ามีคนแอบอยู่ในตู้แน่จึงชวนคุณชายหงออกไปทำให้พระเอกกับฟางเฉียนสงสัยว่าพวกเขาเกี่ยวข้องอะไรกันระหว่างเดินกลับด้วยกันฟางเฉียนจึงแกล้งว่าปวดท้องก่อนจะแยกตัวไปเพื่อตามหาคุณชายหงและบังคับเขาให้บอกเรื่องทุกอย่างกับหอชงหลงที่รู้มาให้หมดก่อนจะเห็นป้ายหยกประจำตัวของเขาจึงจำได้ว่ามันดูคล้ายชิ้นส่วนที่เขาพบบนศพของรองแม่ทัพจึงเอาอีกครึ่งของหยกที่เขาพกติดตัวมาตลอดออกมาให้ชายหงดูเขาจึงบอกว่ามันเป็นของตระกูลตนจริงแต่เป็นของใครเขาก็ไม่รู้เมื่อรู้เบาะแสแล้วฟางเฉียนจึงปล่อยเขาไปจากนั้นตกเย็นก็แอบไปดูลาดเลาที่ตระกูลหงเห็นผู้นำตระกูลกำลังกลับมาจากการช่วยเหลือชาวบ้านจึงแค่สร้างภาพเป็นคนดีเท่านั้นก่อนจะมีโจรชุดดำคนหนึ่งบุกมาหมายจะเอาชีวิตเขาแต่พระเอกออกมาช่วยเอาไว้ได้ทันทำให้ฟางเฉียนต้องล่าถอยกลับไปก่อนเช้าวันต่อมาผู้นำหงได้ส่งคนมาเชิญพระเอกให้ไปพบเขาที่บ้านพ
ราะเห็นฝีมือเขาที่จัดการจนเมื่อคืนแล้วรู้สึกชอบใจจึงคิดจะยืมมือมาใช้งานเพราะต้องการลดอำนาจของหวังอี้จือเพราะตอนนี้เขาถึงขั้นจับคุณชายหงเอาไว้เป็นตัวประกันและข่มขู่จะเอาชีวิตลูกชายเพียงคนเดียวของตนแล้วไม่พอยังส่งคนมาเล่นงานตนอีกซึ่งความจริงเรื่องเมื่อคืนคือฝีมือของพระเอกสร้างแผนความร้าวฉานขึ้นต่างหากพระเอกจึงพานางเอกและฟังเฉียนไปพบผู้นำหงกับเขาด้วยซึ่งเขานั้นได้จัดเลี้ยงน้ำชาเพื่อเป็นการขอบคุณพระเอกที่ช่วยชีวิตตนเอาไว้เมื่อคืนพร้อมชื่นชมฝีมือของเขาก่อนจะว่าฝีมือดีขนาดนี้อาชีพพ่อสื่อคงไม่เหมาะหรอกพระเอกจึงเล่นตามน้ำไปว่าก็จริงก่อนจะถามว่าช่วงหลายวันมานี้มีผู้หญิงหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหลายคนจึงอยากถามว่าผู้นำหงพอจะทราบข่าวหรือไม่ทำให้ผู้นำหงตกใจจนถึงขั้นทำแก้วหลุดมือแตกมือขวาของเขาจึงรีบเบี่ยงเบนความสนใจของทุกคนโดยการรีบขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนฟังเฉียนจึงขอไปด้วยทำให้เขาเห็นป้ายโยกอีกครึ่งที่หักของบ่าวคนนั้นเข้าโดยบังเอิญหลังจากจบงานเลี้ยงขอบคุณผู้นำหงก็รีบให้บ่าวไปจัดการส่งผู้หญิงที่ถูกจับขังเอาไว้ส่งข้ามชายแดนไปให้เร็วที่สุดเพราะกลัวเรื่องจะแดงถูกจับได้ซะก่อนพระเอกที่จับตาดูความเคลื่อนไหวของผู้นำหงอยู่ตลอดเมื่อได้ข่าวเขาจะทำการเคลื่อนย้ายคนจึงไปดักซุ่มอยู่ด้านนอกเพื่อรอดูสถานการณ์แต่เกิดการปะทะกันระหว่างคนของทางการกับผู้นำหงเข้าเพื่อที่จะปกปิดหลักฐานทุกอย่างเขาจึงต้องรีบออกไปช่วยขัดขวางเอาไว้ก่อนองครักษ์น้อยจะนำกำลังเสริมตามมาสมทบมือขวาของผู้นำหงเห็นท่าไม่ดีจึงรีบหนีไปแต่ถูกฟังเฉียนที่ดักรอเล่นงานเขาอยู่จับได้ซะก่อนเขาจึงยอมสารภาพทุกอย่างออกมาเพื่อแลกกับชีวิตตนเองโดยบอกว่าผู้นำหงคือคนที่คอยบงการอยู่เบื้องหลังทุกอย่างจากนั้นฟังเฉียนก็ให้เขาคืนหยกอีกครึ่งที่เคยใช้ปิดชีพรองแม่ทัพผู้ภักดีต่อเขาคืนไปเพื่อแก้แค้นด้านพระเอกหลังจากช่วยผู้หญิงที่ถูกจับไปสำเร็จเขาก็พาผู้หญิงคนหนึ่งกลับมาด้วยเมื่อนางฟื้นขึ้นมาเห็นหน้าเขาก็ดีใจมากจึงรีบโผล่กอดเขาทันทีทำให้นางเอกเข้ามาเห็นพอดีจึงรู้สึกไม่พอใจจากนั้นก็เข้าครัวไปเพื่อช่วยทำอาหารพระเอกจึงตามไปหาเธอจึงถามกับเขาว่าผู้หญิงที่เขาช่วยกลับมาในวันนี้ใช่คนในภาพวาดไหมเขาจึงตอบว่าใช่ทำให้เธอรู้สึกน้อยใจเพราะคิดว่านางคือผู้หญิงในดวงใจของเขาที่เขาอุตส่าห์เดินทางมาไกลจากเมืองหลวงเพื่อตามหานางพระเอกจึงรีบเข้ามาอธิบายให้เธอฟังว่าผู้หญิงคนนั้นคือหวานอี้เป็นญาติผู้น้องของเขาที่หนีตามชายคนรักของนางมาแต่ชายคนรักของนางกับขายนางเพื่อใช้หนี้พนันซึ่งลุงของเขาได้ไว้วานให้มาช่วยตามหาให้หากนางหายดีแล้วก็จะส่งกลับบ้านไปทำให้นางเอกถึงหายงอนจากนั้นก็ไปช่วยทำแผลให้เขาและเลือกใช้โอกาสนี้บอกความจริงกับเขาว่าความจริงแล้วเธอคือลูกสาวของเหลียนอองชื่อเย่หลงที่มาเปิดสำนักแม่สื่อที่เมืองผิงหยางก็เพราะต้องการจัดการเรื่องฟ้องหย่าให้กับตนเองเพราะไม่มีใครกล้าแตะคดีหย่าร้างที่มาจากสมรสพระราชทานจึงต้องทำด้วยตนเองพร้อมถามเขากลับไปว่าเขาถือสาหรือไม่ที่เธอเคยแต่งงานแล้วเขาจึงตอบว่าไม่เธอจึงสัญญาว่าต่อไปนี้จะไม่ปิดบังเรื่องอะไรกับเขาอีกแต่เธอเกลียดการหลอกมากที่สุดจึงหวังว่าเขาเองก็จะไม่หลอกเธอเช่นกันพระเอกจึงรับปากพร้อมสาบานกับเธอด้วยก็จะบอกความจริงของเขาให้เธอฟังบ้างแต่เธอกลับเป็นลมหมดสติไปก่อนทำให้พระเอกร้อนใจมากพอให้หมอมาตรวจก็ไม่พบสาเหตุของโรคจนหวานอี้ที่ใกล้หายดีแล้วเข้ามาดูอาการของเธอจึงบอกว่าอาการของนางเอกนั้นเหมือนถูกพิษลักเลยซึ่งพิษจะกำเริบฝังลึกลงในกระดูกไปเรื่อยๆเมื่อรู้สึกลักโดยอาการเริ่มแรกคือหนาวสั่นจากนั้นก็จะหน้าซีดและเป็นลมหมดสติบ่อยและหากสุดท้ายพิษเข้าสู่หัวใจก็จะแข็งตายในที่สุดพร้อมบอกว่าตนก็เคยถูกบังคับให้ดื่มยาพิษชนิดนี้เหมือนกันเมื่อตอนถูกจับไปและเรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องกับสกุลหงด้วยพระเอกจึงรีบไปที่สกุลหงทันทีแต่ก็ไม่พบใครสักคนจึงต้องกลับมาและจะไปหานางเอกแต่ถูกอาหลิงขวางเอาไว้ตราบใดที่ยังไม่ได้ยาแก้พิษมาก็ขอให้พระเอกอยู่ให้ห่างจากนางเอกเอาไว้ก่อนเพราะไม่อย่างนั้นอาการของเธอก็จะยิ่งแย่และทรุดลงเรื่อยๆทำให้พระเอกเศร้าใจมากจึงไปนั่งซึมอยู่บนหลังคาฟางเฉียนจึงเอาเหล้าไปดื่มเป็นเพื่อนเขาจึงบอกกับฟางเฉียนว่าเขาจะออกไปตามหาชินอีเจ้าของยาพิษเพื่อหายาแก้พิษมาให้นางเอกจึงฝากให้เขาดูแลเธอให้ด้วยก่อนจะนำจี้หยกที่นางเอกเคยเก็บได้มาคืนให้ซึ่งเจ้าของที่แท้จริงคือฟางเฉียนก่อนจะถามว่าเขามีเรื่องจะอธิบายหรือไม่แต่เขาปฏิเสธเพราะคิดว่าพระเอกน่าจะรู้เรื่องทุกอย่างดีอยู่แล้วเพราะตัวตนจริงๆของเขาเองก็คงไม่ธรรมดาถึงสามารถระดมกำลังทหารมาช่วยคนได้ก่อนจะรับปากว่าจะช่วยดูแลนางเอกให้จากนั้นทั้งสองก็ดื่มเป็นเพื่อนกันก่อนพระเอกจะรีบออกเดินทางทันทีเช้าวันต่อมาเมื่อนางเอกฟื้นขึ้นมาเธอก็ตามหาพระเอกไปทั่วแต่ก็ไม่พบเขาไปถามกับฟางเฉียนหรืออาหลิงก็มีแต่คนบอกว่าไม่รู้ไม่เจอเขาตั้งแต่เช้าแล้วเหมือนกันเธอจึงรอเขาทั้งวันจนหลับไป
ฟังเฉียนที่ไม่รู้จะบอกกับเธอยังไงหากเธอถามว่าพระเอกหายไปไหนก็เอาแต่ล้มหน้าเธอจนเธอหลับไปเขาถึงค่อยเข้ามาหาช่วยห่มผ้าให้ตกกลางดึกคืนนั้นฟังเฉียนซึ่งตัวตนที่แท้จริงของเขาคือแม่ทัพหนุ่มอูฉางผู้เรื่องชื่อมากฝีมือแห่งแคว้นเป่ยบุกไปหาคนร้ายตัวจริงผู้อยู่เบื้องหลังการค้ามนุษย์และฝึกสายลับเพื่อให้ไปสอดแนมความเคลื่อนไหวภายในราชสำนักไม่ว่าจะเป็นแคว้นเป่ยหรือแคว้นนานซึ่งเขาคนนั้นก็คือหวังอี้จือหรือเท่าแก่หวังไปหาเขาถึงถิ่นเพื่อมาเอายาถอนพิษรักให้นางเอกเพราะเขารู้เรื่องทุกอย่างแล้วว่าเท่าแก่หวังนี่แหละตัวการพร้อมขู่ทิ้งท้ายก่อนจากกันด้วยว่าหากเขาไม่ได้รับยาถอนพิษภายใน5 วันความชั่วที่เขาก่อขึ้นทุกอย่างจะถูกรายงานต่อราชสำนักข้อหากบฏแน่นอนเท่าแก่หวังจึงรับปากแต่เมื่อฟังเฉียนขับไปแล้วเขาก็สั่งให้คนของตนรีบถอนกำลังออกจากเมืองนี้ทันทีพอหากชักช้าฟังเฉียนรู้ว่าเขาไม่มียาถอนพิษจริงๆก็คงไม่ปล่อยตนไว้แน่ด้านพระเอกหลังจากเดินทางบุกป่าลุยน้ำมาหลายวันจนร่างกายทรุดโทรมลงไปมากมายในที่สุดก็เดินทางไปถึงถูกเขาเทวดาจนได้แต่เมื่อไปถึงกลับพบว่าชินอีและบัณฑิตคนรักของนางที่เดินทางมาที่นี่เพื่อหายาถอนพิษรักต่างก็ได้ตายกันไปหมดแล้วเพราะทะเลาะกันแล้วฆ่าฟันกันเองทำให้พระเอกรู้สึกท้อใจมากหมอยาเทวดาจึงบอกกับเขาว่าความจริงแล้วเขาสามารถช่วยถอนพิษรักให้กับนางเอกได้แต่มีข้อแม้ว่าเขาต้องยอมเป็นหนูทดลองยาพิษให้ก่อนพระเอกจึงตกลงวันเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าพระเอกถูกทดสอบพิษหลายชนิดจนเขาแทบจะทนไม่ไหวจึงได้ขอร้องให้หมอเทวดายอมลงเขาไปช่วยรักษานางเอกให้ด้วยก่อนจะหมดสติไปหมอเทวดาเห็นความแน่วแน่ที่เขามีจึงยอมรับปากด้านนางเอกหลายวันผ่านไปเธอเฝ้ารอพระเอกวันแล้ววันเล่าก็ไม่ได้เจอเขาแถมทุกคนยังไม่ยอมบอกเธอว่าเขาหายไปไหนอีกด้วยจึงตัดสินใจจะออกตามหาเขาด้วยตนเองแม้ทุกคนจะห้ามเอาไว้ก็ไม่ฟังหวานอี้ญาติผู้น้องของพระเอกจึงบอกกับเธอว่าความจริงแล้วพระเอกนั้นหนีกลับเมืองหลวงไปแล้วเพราะไม่อยากเจอหน้าเธอเพราะไม่รู้จะบอกความจริงยังไงเรื่องที่เขาและนางนั้นกำลังจะแต่งงานกันเพราะพวกเขาได้มั่นหมายกันมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่นางเอกไม่เชื่อเธอจะฟังจากปากของพระเอกเท่านั้นหวานอี้จึงบอกว่าเขาชอบเล่นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วพอเบื่อแล้วก็เขียนทิ้งเขาไม่สนใจเธอหรอกขนาดคำลาสักคำก็ไม่มีขอแนะนำให้เธออย่ายุ่งเลยดีกว่าทำให้นางเอกได้ฟังก็รู้สึกช้ำใจเสียใจจนฟังเฉียนทนฟังไม่ไหวอาหลิงจึงห้ามเขาเอาไว้พร้อมอาสาจะเป็นคนไปตามพระเอกกลับมาเองแต่ถูกนางเอกห้ามนางเอาไว้อีกทีก่อนจะไล่ให้หวานอี้ออกไปอาหลิงจึงตามออกไปส่งนางเมื่อออกมาด้านนอกหวานอี้จึงบอกว่านางรู้ว่าพิษรักนั้นทรมานแค่ไหนแต่ถึงนางเอกจะเจ็บปวดแต่เธอก็ยังสามารถมีชีวิตอยู่ต่อได้จึงเลือกใช้วิธีทำร้ายจิตใจเธอแบบนี้ซึ่งอาหลิงเองก็เข้าใจก่อนจะบอกว่าวันนี้ตนจะเดินทางกลับเมืองหลวงแล้วพร้อมล่ำลาอาหลิงก่อนจากกันต่อมาในเมืองมีงานมงคลการแต่งงานของคู่หนุ่มสาวคู่หนึ่งหมอเทวดาที่เพิ่งลงเขามาและนั่งดูเหตุการณ์อยู่จึงบ่นออกมาว่าไม่มีความรู้สึกไม่มีความรักถึงเป็นความจริงจะแต่งกันไปทำไมไม่ช้าเร็วก็ต้องแยกจากกันทำให้นางเอกที่เดินผ่านมาบังเอิญได้ยินเข้าจึงต่อว่าเขาว่าวันนี้เป็นงานมงคลของคนอื่นอย่าพูดจาหยาบคายเขาจึงพูดต่อว่าคนหนุ่มสาวไม่ได้ยินความจริงปุถุชนล้วนจิตใจโหดเหี้ยมก็จะหันมามองหน้านางเอกและพูดว่าหน้าอย่างเธอนี้ก็คงจะโหดไม่ใช่น้อยเหมือนกันสินะทำให้เธอยิ้มออกมาและพูดว่าก็ดีเหมือนกันหากวันใดที่เธออยากอยู่เงียบๆบ้างก็แค่มาเป็นขอทานเหมือนเขาก็พอทำให้หมอเทวดารู้สึกถูกชะตากับเธอที่เธอพูดถูกใจเขาแต่เขาไม่มีเหล้าติดมือมาด้วยจึงขอให้เธอเลี้ยงไก่ย่างเขาแทนก็ได้เธอจึงมอบเงินมงคลให้แทนพร้อมบอกว่าหากวันหน้าเขาหิวอีกก็ให้แวะไปหาเธอที่สำนักปอชิงได้เลยมีซุปและข้าวให้กินเสมอก่อนจะเดินจากไปวันต่อมาหมอเทวดาจึงแวะไปที่สำนักของนางเอกจริงๆซึ่งอาหลิงกับองคลักษ์น้อยก็จัดหาอาหารให้เขากินเต็มที่แต่กลับไม่ถูกปากถูกใจทั้งยังขอเพิ่มอีกจนทั้งสองคนทนไม่ไหวลากตัวเขาโยนออกจากสำนักไปหมอเทวดาจึงต่อว่าพวกเขาชุดใหญ่ก่อนจะหลุดปากพูดออกมาว่าถ้าไม่ใช่เพราะพระเอกขอร้องเขาก็คงไม่ยอมลงเขามาตกระกำลำบากแบบนี้หรอกอาหลิงกับองคลักษ์น้อยจึงรีบตามเขาออกมาแต่เขาไม่ยอมยกโทษให้และคิดจะหนีไปแต่ถูกฟังเฉียนจับเอาไว้ได้ทันและพาเขาเข้าไปตรวจดูอาการป่วยของนางเอกเมื่อตรวจดูอาการของเธอเสร็จทุกคนก็ลากเขาออกให้ห่างจากเธอเพื่อไม่อยากให้เธอรู้อาการป่วยของตัวเองหมอเทวดาจึงบอกว่าพิษในร่างกายของนางเอกนั้นตอนนี้ได้เข้าสู่อวัยวะภายในแล้วถึงแม้เธอจะไม่ได้เจอคนรักก็คาดว่าคงมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่กี่วันเท่านั้นอาลิงกับฟังเฉียนจึงขู่บังคับให้หมอเทวดาหาทางแก้พิษเพื่อช่วยชีวิตให้นางเอกให้ได้
เขาจึงบอกว่ามีวิธีอยู่แต่วัตถุดิบที่ใช้ทำยาแก้พิษนั้นหายากมากต้องใช้ทั้งโสมพันปีและหญ้าไร้ลักที่เกิดในป่าพิษเท่านั้นแถมคนที่เคยลองดีเข้าไปก็ไม่เคยได้ออกมาเลยเพราะป่านั้นต่างเต็มไปด้วยหมอกพิษสัตว์อันตรายต่างๆเต็มไปหมดฟางเฉียนจึงให้เขาคิดหาวิธีที่จะช่วยนางเอกออกมาอีกแต่เขาบอกคิดไม่ออกนอกจากจะให้เขาได้กินอาหารอร่อยๆก่อนทำให้ทุกคนต่างหัวเสียกันมากหลังจากนั้นองครักษ์น้อยก็ถามหาพระเอกว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนกันแน่ส่วนฟางเฉียนจะไปจัดการเฒ่าแก่หวังที่กล้าหลอกเขาว่ามียาถอนพิษแต่เมื่อไปถึงคุกที่ขังเขาเอาไว้เขากลับหนีออกไปได้แล้วแถมยังทำร้ายผู้ช่วยของตนอีกด้วยส่วนอาหลิงเธอก็เดินบ่นพึมพำไปเรื่อยว่าจะไปหาโสมพันปีมาจากที่ไหนเพื่อช่วยนางเอกโดยไม่รู้ว่าคุณชายหลิวมารอสารภาพรักตนอยู่ถึงหน้าประตูเมื่อเขาเข้ามาทักเธอจึงเผลอจับแขนเขาปิดอย่างแรงจนแขนเขาเคล็ดจึงพาเขากลับบ้านและช่วยจัดการให้มันเข้าที่ให้ก่อนจะขอตัวกลับคุณชายหลิวจึงพยายามรั้งเธอเอาไว้และชวนเธอไปกินข้าวด้วยกันอาหลิงจึงถามกับเขาเรื่องโสมพันปีว่าพอจะหาได้จากที่ไหนบ้างคุณชายหลิวจึงไปเชิญเจ้าสำนักเจิ้งสหายคนสนิทมาหาที่บ้านเพื่อพูดถามถึงโสมหมื่นปีที่เขาเคยโอ้อวดตนครั้งก่อนเขาจะบอกว่ามันเป็นแค่โสมพันปีเท่านั้นส่วนเขาได้มาจากไหนไม่จำเป็นต้องบอกก่อนอาหลิงที่แอบฟังอยู่จะออกมาพร้อมขอซื้อโสมต่อจากเขาแต่เจ้าสำนักเจิ้งไม่ยอมเพราะมันเป็นโสมหายากแถมยังใช้ช่วยชีวิตคนได้ด้วยก่อนจะนึกดูว่าช่วงนี้เขาไม่ได้เห็นหน้านางเอกเลยแสดงว่าเธอคงป่วยและใกล้ตายสินะจึงรู้สึกดีใจและสะใจจึงบอกกับคุณชายหลิวไปว่าหากนางเอกตายก็ย่อมเป็นผลดีกับพวกเขาและอาหลิงก็จะไล่ที่พึ่งตอนนั้นเขาก็รับเธอมาอยู่ข้างกายได้อย่างสบายก่อนจะเดินหัวเราะออกไปคุณชายหลิวจึงรีบเข้าไปแก้ตัวกับอาหลิงว่าเขาไม่ได้คิดแบบนั้นถึงแม้นางเอกจะเป็นคู่แข่งก็จริงแต่เขาก็ไม่เคยคิดจะทำร้ายเธอเลยอาหลิงจึงเอาแต่เงียบก่อนจะขอตัวกลับไปในที่สุดก็ถึงวันเทศกาลโคมไฟฟางเฉียนจึงชวนนางเอกออกไปเดินเที่ยวเล่นด้วยกันข้างนอกเพื่อให้เธออารมณ์ดีขึ้นจากนั้นเขาก็ซื้อหน้ากากอันหนึ่งใส่ไว้และพาเธอไปเขียนแผ่นป้ายคำอธิษฐานด้วยกันหลังจากแขวนป้ายเสร็จเธอจึงต่อว่าพระเอกชุดใหญ่ที่ทิ้งเธอไปไม่ลาสักคำอกตัญญูยิ่งนักอีกทั้งยังเนรคุณชั่วช้าจิตใจโหดเหี้ยมเชื่อถือไม่ได้ก่อนจะหันหลังกลับไปและพูดว่าจริงไหมเจ้าสำนักลู่และเปิดหน้ากากออกมาซึ่งเป็นพระเอกที่สลับตัวกับฟางเฉียนเดินตามเธอมาเช้าวันต่อมาทุกคนจึงแกล้งออกมาซื้อผักข้างนอกด้วยกันเพื่อช่วยกันคิดแผนต่อไปว่าจะเอายังไงต่อดีเพราะตอนนี้นางเอกโกรธทุกคนมากที่รวมหัวกันหลอกเธอเรื่องพระเอกจึงถามว่าทำไมพวกเขาถึงทำกับเธอแบบนี้ฟางเฉียนจึงว่าตัวเขาเองก็ทอดทิ้งนางเอกไปคนแรกเหมือนกันนั่นแหละทำมาเป็นว่าคนอื่นอาหลิงจึงพาเขาเดินแยกนำกันไปก่อนเพื่อไม่ให้พวกเขาทะเลาะกันพระเอกจึงถามกับองครักษ์น้อยว่าช่วงนี้อาการนางเอกเป็นยังไงบ้างและไม่รู้ว่าหากเธอเห็นหน้าเขาอาการจะรุนแรงขึ้นหรือเปล่าหรือหากใส่หน้ากากเอาไว้ความรักที่เธอมีต่อเขาจะลดลงบ้างไหมทำให้ฟังเฉียนได้ยินก็อดหมั่นไส้ไม่ได้จึงบอกให้เขาพูดเบาๆหน่อยก็ได้ไม่ต้องโม้โอ้อวดให้เขาได้ยินหรอกพระเอกจึงบอกว่าเขาไม่ได้โม้หากเขามีทางออกที่ดีกว่านี้ก็พูดมาสิฟังเฉียนจึงว่าก็แค่ฟันพระเอกทิ้งก็จบแล้วพระเอกจึงเดินเชิดหนีไปอาหลิงจึงชวนทุกคนกลับไปหานางเอกกันก่อนเพราะกลัวเธอจะโกรธมากแล้วก็ได้เพราะพวกเขาเอาแต่หลบหน้าเธออยู่ข้างนอกตลอดฟังเฉียนจึงบอกให้พระเอกไปอธิบายกับนางเอกเองที่เขาจากไปไม่ลาเพราะอะไรเขาจึงตอบกลับมาว่าทุกคนก็สมรู้ร่วมคิดกับเขาเหมือนกันสุดท้ายทุกคนก็ต้องกลับไปเผชิญหน้ากับนางเอกแต่สถานการณ์ตึงเครียดมากทุกคนต่างไม่กล้าเอ่ยปากพูดอะไรออกมาพระเอกจึงเป็นหน่วยกล้าตายจะอธิบายเรื่องทุกอย่างเป็นคนแรกแต่กลับถูกสั่งให้หุบปากพอฟังเฉียนกับอาหลิงจะช่วยพูดอีกแรงก็ถูกสั่งให้หุบปากเหมือนกันเธอจะเป็นคนถามเองทุกคนแค่ตอบก็พอทำให้ทุกคนโยนความผิดให้พระเอกหมดว่าทุกอย่างเป็นแผนการของเขาบังคับให้ทุกคนทำตามทำให้นางเอกเสียใจมากทั้งที่เขาสัญญากับเธอแล้วเขาจึงขอให้เธอฟังเขาอธิบายก่อนเธอจึงว่าหรือเขาจะบอกเธอเป็นโรคร้ายแรงป่วยใกล้ตายงั้นหรือจึงพูดไม่ได้เขาจึงพูดไม่ออกและเลือกก้มหน้าก้มตากินข้าวอย่างเดียวคนอื่นๆก็เช่นกันจากนั้นเธอก็เรียกเขาออกไปข้างนอกก่อนจะโผล่กอดเขาเอาไว้แน่นพร้อมบอกเขาครั้งหน้าอย่าทิ้งเธอไปไหนอีกพระเอกจึงรับปากเช้าวันต่อมาพระเอกไปหาหมอเทวดาที่พักซึ่งเขากำลังกินไก่อย่างอร่อยอยู่เมื่อเขาเห็นหน้าพระเอกก็ตกใจมากเพราะคิดว่าได้ตายไปแล้วจึงรู้สึกแปลกใจจึงรีบเข้าไปตรวจร่างกายเขาดูทันทีจากนั้นเขาก็ไปหานางเอกทั้งสองคนจึงชวนกันไปปิกนิกที่ริมแม่น้ำหาปลามาย่างกินด้วยกันพระเอกจึงถามว่าทำไมช่วงนี้เธอถึงทำตัวแปลกๆเธอจึงบอกว่าเธอรู้สึกว่าช่วงนี้เวลามันช่างเดินเร็วจึงอยากทำทุกอย่างที่อยากทำให้เต็มที่ก็จะถามกับเขาอีกครั้งว่าเขามีเรื่องปิดบังเธออยู่ใช่หรือไม่พระเอกจึงถามเธอกลับไปว่าหากเป็นแบบนั้นจริงๆเธอจะทำยังไงเธอจึงบอกว่าจะเผชิญหน้าไปพร้อมกันกับเขาแต่พระเอกก็ไม่ยอมบอกเพราะกลัวเธอจะเสียใจ
นางเอกจึงว่าไม่ยุติธรรมทั้งที่เขาสัญญากันแล้วแต่เมื่อเห็นเขาไม่อยากเอ่ยถึงเธอก็ไม่เซาซีเขาอีกต่อไปเขาจึงดึงเธอเข้ามากอดเอาไว้ก่อนกระดาษแผ่นหนึ่งบนตัวนางเอกจะร่วงลงมาเขาจึงหยิบมันขึ้นมาดูซึ่งเป็นลิสต์รายการที่เธอเขียนเอาไว้ถึงเรื่องที่อยากจะทำกับเขาจากนั้นเขาก็พาเธอทำทุกอย่างทุกข้อที่เธออยากทำให้พวกเขามีความสุขกันมากนางเอกจึงใช้โอกาสนี้ขอเขาแต่งงานทำให้พระเอกรู้สึกตกใจเพราะเดิมทีมันควรจะเป็นผู้ชายขอเธอจึงบอกว่าในเมื่อเจอคนถูกใจแล้วเธอก็ไม่อยากจะปล่อยหลุดมือไปชายหญิงใครจะขอก่อนไม่สำคัญหรอกก่อนจะถามว่าเขายินยอมหรือไม่พระเอกจึงตกลงเมื่อกลับมาถึงบ้านนางเอกก็ไปถามหมอเทวดาว่าอาการของพระเอกเป็นยังไงบ้างเพราะคิดว่าเขาป่วยหมอเทวดาจึงบอกกับเธอว่าหากเป็นห่วงเขามากก็ไปขุดโสมภูเขามาบำรุงเขาซะสิทำให้เธอรู้สึกเห็นด้วยจึงขึ้นเขาไปเก็บโสมเมื่อพระเอกรู้เรื่องจึงต่อว่าอาหลิงว่าสถานการณ์ของเธอในตอนนี้ปล่อยให้ออกไปข้างนอกคนเดียวได้ยังไงก็จะรีบร้อนออกไปเมื่อฟางเฉียนเดินเข้ามาจึงถามกับเธอเช่นกันว่าพระเอกรีบร้อนออกไปไหนนางจึงบอกเขาเหมือนกับพระเอกจึงถูกเขาต่อว่าเหมือนพระเอกเป๊ะกลับมาอีกรอบด้านนางเอกระหว่างที่กำลังหาสมภูเขาอยู่มือขวาของเฒ่าแก่วังที่แอบตามเธอมาเพื่อจะจับเธอไปต่อรองกับพระเอกเพราะตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่าตัวตนที่แท้จริงของพระเอกคือหยินซือเซินแม่ทัพมากความสามารถที่มาจากเมืองหลวงเพราะตอนนี้เขาสั่งคนปิดล้อมเมืองเอาไว้ทุกทางเพื่อสกัดไม่ให้เฒ่าแก่วังนี้ออกนอกเมืองไปได้เพื่อต้อนให้เขาจนมุมจึงคิดจะจับนางเอกไปต่อรองแต่นางเอกไม่ยอมไปกับมือขวาเขาง่ายๆจากนั้นพระเอกก็ตามมาทันมือขวาของเฒ่าแก่วังจึงบอกให้พระเอกตัดเส้นเอ็นตัวเองซะไม่งั้นจะปิดชีพนางเอกเธอจึงอาศัยทีเผลอผลักมือขวาคนนั้นออกจนตัวเองตกหน้าผาไปพระเอกจึงรีบกระโดดตามลงไปด้วยเมื่อนางเอกฟื้นขึ้นมาก็พบว่าพวกเขานอนอยู่ในพงหญ้ารกร้างด้านล่างหน้าผาและเห็นพระเอกนอนแน่นิ่งอยู่ข้างๆจึงรีบไปปลุกเขาให้ตื่นแต่เขาไม่ยอมตื่นขึ้นมาสักทีเธอจึงเอาแต่ร้องไห้เสียใจยกใหญ่เพราะคิดว่าเขาจากเธอไปแล้วเขาจึงยอมขยับตัวทำให้เธอโกรธเขามากที่กล้าหลอกเธอเล่นอีกจึงต่อว่าเขาที่มักจะเอาเปรียบเธอเสมอเพราะเธอตกหลุมรักเขาก่อนใช่ไหมเขาจึงบอกกับเธอว่าเป็นเขาต่างหากที่ตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเจอถึงได้ตามเธอมาถึงที่เมืองผึ่งหยางแห่งนี้เพราะตั้งใจคอยอยู่เคียงข้างและปกป้องเธอตลอดไปเธอถึงหายโกรธเขาจากนั้นเขาก็ถามเธอว่าตอนนี้เธอรู้สึกยังไงบ้างเธอจึงบอกเขาไปว่ารู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัวก่อนจะถามว่าหรือความจริงแล้วเธอต่างหากที่เป็นโรคร้ายไม่ใช่เขาพระเอกจึงยอมบอกความจริงกับเธอว่าเธอถูกพิษลักเข้าซึ่งเป็นพิษที่แก้ยากมากเขาจึงต้องออกตามหาหมอเทวดาเพื่อมาช่วยรักษาเธอทำให้เธอหัวเราะทั้งน้ำตาออกมาที่อย่างน้อยคนที่ถูกพิษก็เป็นตัวเองจากนั้นทั้งสองคนก็จูบกันก่อนแม่ทัพคนหนึ่งจะตามมาเจอพวกเขานางเอกจึงนึกว่าเขาคือแม่ทัพหยินตัวจริงสามีพระราชทานของตนจึงขอให้เขาไว้ชีวิตพระเอกด้วยส่วนเธอจะยอมกลับไปรับโทษที่หนีงานแต่งมาเองก่อนแม่ทัพคนนั้นจะถอดหน้ากากออกและเขาก็คือฟางเฉียนจึงบอกให้ทุกคนออกไปจากที่นี่กันก่อนเรื่องอื่นค่อยคุยกันทีหลังเช้าวันต่อมาเมื่อนางเอกฟื้นขึ้นมาเธอก็ความจำเสื่อมจำได้แค่เฉพาะเหตุการณ์ตอนต้นจนถึงหนีงานแต่งมาเท่านั้นเหตุการณ์หลังจากนั้นนางลืมไปจนหมดสิ้นทำให้พระเอกทำใจไม่ได้ที่เธอลืมเรื่องระหว่างพวกเขาไปจนหมดจึงตัดสินใจจะไปหาย่าไหลลักเพื่อมารักษาเธอให้หายทันทีส่วนนางเอกก็ชวนฟางเฉียนออกไปเดินเที่ยวตลาดด้วยกันเพราะคิดว่าเขาเพิ่งมาถึงที่นี่เป็นครั้งแรกจึงอยากซื้อเสื้อผ้าและของอร่อยๆตอบแทนเขาที่เคยช่วยเธอจัดการเจ้าบ่าวรังแกเจ้าสาวครั้งก่อนในตลาดทำให้ฟางเฉียนรู้สึกดีใจมากจึงดึงเธอเข้ามากอดเอาไว้และชวนเธอกลับไปที่แคว้นซีแคว้นบ้านเกิดจริงๆของเขาด้วยกันหลังจากเดินเที่ยวซื้อของกันจนพอใจเมื่อนางเอกกลับมาถึงบ้านพระเอกก็เตรียมตัวจะออกเดินทางทันทีแต่เพราะวันนี้เป็นวันเกิดของนางเอกเขาจึงอยู่ฉลองด้วยกันก่อนหลังจากดื่มอวยพรให้เธอเรียบร้อยนางเอกก็ขอตัวออกไปเอาท้ออายุยืนก่อนฟางเฉียนจึงบอกให้พระเอกรีบไปในตอนนี้ทันทีหากคิดจะไปเขาจึงขออยู่รอกินท้ออายุยืนกับนางเอกก่อนแต่ฟางเฉียนก็ไม่ยอมเพราะมีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่จะช่วยเธอได้เพราะความจริงแล้วเธอไม่ได้ความจำเสื่อมทำให้นางเอกเข้ามาได้ยินพอดีเธอจึงโป๊ะแตกจากนั้นทุกคนก็ไปนั่งคุยกันเธอจึงยอมรับว่าที่แกล้งความจำเสื่อมเพราะไม่อยากให้พระเอกหนีไปอีกก่อนจะถามกับฟางเฉียนว่าเขารู้ได้ยังไงว่าเธอไม่ได้ความจำเสื่อมจริงๆเขาจึงบอกว่ารู้ตั้งแต่ตอนที่เธอเดินผ่านหอร้อยบุปผาแล้วทั้งที่เธอเห็นมันปิดอยู่และมีทหารเฝ้าเอาไว้อย่างแน่นหนาถ้าเธอความจำเสื่อมจริงโดยนิสัยแล้วเธอต้องอยากรู้แน่นอนแต่เธอกลับเมินไม่สนใจเขาจึงจับได้เธอจึงชื่นชมในความช่างสังเกตของเขาก่อนจะหันไปขอโทษพระเอกที่เธอก่อเรื่องและขอให้เขาไม่ไปจากเธอได้ไหมเขาจึงเอาแต่เงียบก่อนจะบอกเธอว่าให้เธออยู่ที่นี่เพื่อรักษาตัวให้ดีก่อนจะเดินออกไปทำให้เธอเศร้าใจมากฟางเฉียนจึงตัดสินใจไปหาย่าไร้รักเพื่อมารักษาเธอแทนพระเอกเพื่อที่ทั้งสองคนจะได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันแต่อาการของเธอนั้นกลับทรุดลงเรื่อยๆ
ทำให้พระเอกร้อนใจมากหมอเทวดาจึงบอกว่ายังมีอีกวิธีหนึ่งที่น่าจะช่วยนางเอกได้เช่นกันแต่ต้องให้พระเอกเป็นส่วนหนึ่งในวิธีนี้ด้วยแต่นางเอกไม่ยอมเขาจึงต้องสะกดจุดให้เธอสลบไปซึ่งวิธีที่ว่านั้นก็คือการถ่ายพิษจากนางเอกให้มาอยู่ที่ร่างกายของพระเอกแทนและความรุนแรงของมันก็จะมากกว่าที่นางเอกได้รับเพราะร่างกายของเขายังมีพิษที่เคยลองไปก่อนหน้านี้หลงเหลืออยู่แต่พระเอกก็ยอมตกลงขอแค่นางเอกปลอดภัยก็พอแต่มีข้อแม้ว่าห้ามบอกให้นางเอกรู้เด็ดขาดหากเธอฟื้นขึ้นมาและก่อนจะเริ่มลงมือถ่ายพิษพระเอกก็ไปนั่งเล่าความในใจทุกอย่างที่เขามีให้เธอฟังแม้เธอจะไม่ได้ยินก็ตามว่าหลังจากคืนนี้ไปก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้มีโอกาสฟื้นตื่นขึ้นมาพบกับเธออีกหรือไม่รวมทั้งเขาเองก็ไม่รู้เลยว่าทำไมเธอถึงหนีงานแต่งงานมาทั้งที่ตอนนั้นเขาเพิ่งได้รับชัยชนะจากการออกรบมาด้วยจึงขอพระราชทานสมรสกับฮ่องเต้เพื่อแต่งงานกับเธอเพราะตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเจอกันในวันที่เธอเข้าใจผิดว่าเขาเป็นนักดนตรีในกองสังคีตแล้วและความจริงในวันแต่งงานเขาเองก็ทั้งตื่นเต้นและรู้สึกกลัวมากเช่นกันจึงทั้งโกรธและเกลียดตัวเองเมื่อเธอหนีไปเพราะคิดว่าตัวเองรีบร้อนเกินไปแต่ในตอนนี้ช่วงที่ผ่านมาก็ได้ใช้เวลาร่วมกันกับเธอเขาก็เข้าใจแล้วว่าความจริงงานแต่งไม่ได้สำคัญขนาดนั้นขอเพียงแค่รักและเข้าใจกันได้อยู่ร่วมกันก็พอและหากเขาไม่มีโอกาสได้ฟื้นขึ้นมาอีกทุกอย่างก็ล้วนเป็นความเต็มใจของเขาเองจากนั้นหมอเทวดาก็พาเขาไปทำการถ่ายพิษทันทีเมื่อนางเอกฟื้นตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเธอเห็นพระเอกนอนแน่นิ่งหน้าซีดเซียวอยู่ข้างๆก็เสียใจมากหมอเทวดาจึงบอกว่าเป็นความเต็มใจของเขาเองก่อนเขาจะฟื้นขึ้นมาเธอจึงดีใจมากหลังจากช่วยนางเอกกำจัดพิษได้จนหมดอาหลิงก็ออกไปข้างนอกเห็นเจ้าสำนักเจิ้งพาคนออกไปลื้อป้ายสำนักของคุณชายหลิวพอดีจึงรีบเข้าไปขวางเอาไว้เจ้าสำนักเจิ้งจึงบอกว่าเพื่อสมพันปีที่คุณชายหลิวอยากนำมามอบให้เธอไปช่วยชีวิตนางเอกเขาถึงยอมแลกกับสำนักที่สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษของตนอาหลิงจึงขวางเอาไว้สุดฤทธิ์เจ้าสำนักเจิ้งจึงพาคนรีบไปแจ้งทางการให้มาจัดการนางทันทีส่วนพระเอกกับนางเอกเมื่อเริ่มดีขึ้นก็พากันออกไปเดินเที่ยวเล่นข้างนอกเมื่อเขาเห็นดอกไม้งามจึงช่วยหยิบมันมาทัดหูให้เธอก็จะขอไปซื้อเพิ่มระหว่างนั้นโจรชุดดำก็เข้ามาจับตัวนางเอกไปทำให้พระเอกกลับมาไม่เจอเธอแถมเขายังถูกพิษเล่นงานจนอาการกำเริบอีกจึงรีบกลับไปที่บ้านเพื่อตามคนมาช่วยแต่เมื่อไปถึงเฒ่าแก่วังกับรออยู่ที่นั่นพร้อมคนของเขาแล้วแถมยังจับทุกคนมัดเอาไว้หมดจากนั้นก็จับพระเอกมัดเอาไว้ก่อนจะพูดว่าเขาควรเรียกพระเอกว่าเจ้าสำนักลูหรือแม่ทัพหยินกันแน่ทำให้นางเอกเมื่อได้ยินชื่อของเขาก็รู้สึกตกใจเพราะสามีที่เธอหนีงานแต่งมาที่แท้ก็คือเขานี่เองพระเอกจึงรีบบอกว่าความจริงเขาจะบอกกับเธอแล้วแต่เกิดเรื่องซะก่อนเฒ่าแก่หวังจึงว่าเขาคงไม่ได้ดันด้นมาที่เมืองพิงอย่างนี้ก็เพื่อนางเอกหรอกนะพระเอกจึงตอบว่าใช่เขามาที่นี่ก็เพื่อนางเฒ่าแก่หวังจึงเค้นหัวเราะออกมาก่อนจะว่าพระเอกก็แค่เล่นละครบทสามีภรรยาแกล้งเป็นห่วงเป็นใยเธอเท่านั้นแหละเพราะเขามีภรรยาอยู่เมืองหลวงตั้งนานแล้วนางเอกจึงว่าเขารู้น้อยไปถ้ารู้ดีกว่านี้คงไม่กล้าทำเรื่องแบบนี้หรอกก่อนจะบอกเขาให้ปล่อยพวกเธอไปแต่เขาก็ไม่ยอมเพราะตอนนี้เขาไม่เหลือทางรอดแล้วเพราะแคว้นหนานก็ต้องการจับกุมเขาส่วนแคว้นเป่ยก็ต้องการจับตายแล้วเขาจะหนีไปไหนได้มีแต่ต้องตาต่อตาฟันต่อฟันเท่านั้นนางเอกจึงพูดจูงใจยืดเวลาต่อเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจให้อาหลิงกับหมอเทวดาแอบแก้มัดเชือกจนทำให้เฒ่าแก่วังโมโหจึงจะจัดการเธอให้รู้แล้วรู้รอดไปพระเอกจึงห้ามเขาเอาไว้ก่อนจะสำลักเลือดออกมาเฒ่าแก่วังจึงรู้ว่าเขาถูกพิษลักเข้าไปทำให้นางเอกเสียใจมากเพราะคิดว่าพิษถูกกำจัดหมดแล้วแต่ที่แท้เป็นเพราะพระเอกรับมั่นแทนเธอระหว่างนั้นหวังเจิ้นก็เดินทางมาถึงเฒ่าแก่หวังจึงให้พระเอกนำป้ายคำสั่งออกมาให้เขาไม่อย่างนั้นเขาจะสังหารนางเอกซะก่อนจะใช้ดาบจี้เธอจนเลือดเธอซึมออกมาพระเอกจึงฮึดสู้สุดพลังทำลายเชือกออกได้และสู้กับเขาแต่เพราะบาดเจ็บหนักจึงเสียเปรียบอยู่มากก่อนฟังเฉียนจะกลับมาและช่วยทุกคนอีกแรงทั้งสองฝ่ายจึงต่อสู้กันสุดกำลังแต่ฝั่งพระเอกเสียเปรียบอยู่มากเพราะฟังเฉียนเองก็สะบักสะบอมกลับมาจากหาหญ้าไร้ลักไม่น้อยแต่สุดท้ายก็สามารถเอาชนะเฒ่าแก่หวังได้ในที่สุดแต่ก่อนสิ้นใจเขาก็ไม่บอกรายชื่อคนที่ยังอยู่ร่วมในกระบวนการนี้เช่นเดียวกับเขาเมื่อการต่อสู้จบลงฟังเฉียนก็ได้มอบหญ้าไร้ลักให้กับนางเอกก่อนจะเป็นลมหมดสติไปหมอเทวดาจึงรีบพาเขาไปรักษาแต่ก็ไม่รับประกันว่าเขาจะรอดเพราะเขาเองก็ถูกพิษจากป่ามามากมายแค่กลับมาได้และยังมาต่อสู้อีกก็ถือว่าเก่งมากแล้วเมื่อนางเอกรู้ว่าเขาเสี่ยงชีวิตเพื่อหาหญ้าไร้ลักมาช่วยชีวิตตนจึงขอร้องอ้อนวอนให้หมอเทวดาช่วยชีวิตเขาด้วยแม้เธอจะต้องทดลองพิษก็ตามเพราะหากเขาเป็นอะไรขึ้นมาเธอคงรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตหมอเทวดาจึงบอกว่าไม่มีวิธีช่วยนอกจากตัวเขาเองที่จะทนให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งในใจของเขาแล้วนางเอกจึงให้เขาไปช่วยชีวิตพระเอกต่อเพราะตอนนี้วัตถุดิบเพื่อนำมาปรุงยาถอนพิษรักก็ได้มาครบแล้ว
หมอเทวดาจึงให้อาลิงไปสั่งยาตัวอื่นๆที่จำเป็นต้องใช้มาเพิ่มด้วยจากนั้นพระเอกก็กระอักเลือดออกมาอีกรอบทำให้นางเอกร้อนใจมากหมอจึงบอกว่าเขาเสียเลือดมากเกินไปอาจทนไม่ไหวนางเอกจึงขอให้หมอใช้เลือดของเธอเพื่อช่วยเขาแม้เธอจะอ่อนแออยู่ก็ตามหลายวันผ่านไปนางเอกก็เที่ยวดูแลทั้งพระเอกและฟางเฉียนอยู่ไม่ห่างจนในที่สุดพวกเขาก็ฟื้นตื่นขึ้นมาแถมยังนอนบนเตียงเดียวกันอีกทั้งสองคนจึงทะเลาะกันจนนางเอกเข้ามาเจอจึงว่าพวกเขาทะเลาะกันเป็นเด็กๆไปได้จากนั้นก็ให้หมอเทวดาเข้าไปตรวจดูอาการของพวกเขาหมอจึงบอกว่าพิษในร่างกายของพวกเขาทั้งสองคนใกล้จะหมดแล้วรักษาต่ออีก 2-3 วันก็น่าจะหายดีฟางเฉียนจึงรู้สึกสงสัยว่าพระเอกถูกผิดได้ยังไงนางเอกจึงเล่าเรื่องทุกอย่างให้เขาฟังเขาจึงรู้สึกโมโหมากที่อุตส่าห์เสี่ยงชีวิตเกือบตายไปหาย่าไรลักมากลับต้องเอามารักษาพระเอกแทนซะงั้นพระเอกจึงบอกว่าขอบคุณมากนะจากนั้นทั้งสองคนก็ทะเลาะกันอีกนางเอกจึงรู้สึกดีใจที่พวกเขากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งจึงจะไปทำของอร่อยๆให้พวกเขากินหลังจากพระเอกกับฟางเฉียนหายดีแล้วเขาก็ชวนนางเอกออกไปหาของกินอร่อยด้วยกันข้างนอกเพื่อจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันตามลำพังหลังจากพระเอกกับฟางเฉียนหายดีแล้วพระเอกก็ชวนนางเอกออกไปหาของอร่อยกินด้วยกันข้างนอกเพื่อจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันตามลำพังเพื่อพูดคุยถึงตัวตนที่แท้จริงของฟางเฉียนว่าเขานั้นเป็นถึงแม่ทัพของแคว้นเปยแต่ก็ยังมีป้ายหยกหน่วยลับที่พ่อนางเอกก่อตั้งขึ้นด้วยจึงไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ฝั่งไหนกันแน่จึงบอกนางเอกให้รู้เอาไว้ก่อนหากเขาเป็นศัตรูก็คงไม่อาจจะรามือได้ก่อนจะสังเกตเห็นว่ามีคนแอบสะกดรอยตามพวกเขาอยู่จึงส่งนางเอกกลับบ้านก่อนส่วนเขาขอตัวไปทำธุระสักเดียวจากนั้นก็ไปจับหน่วยสอดแนมคนนั้นมาซึ่งเป็นคนของสื่อหลวงแต่ตัวตนที่แท้จริงของเขานั้นคืออี้โกเป็นคนของฟาบาทที่ถูกส่งมาประจำการที่ผิงยางเพื่อจับตาดูความเคลื่อนไหวของเขาก่อนจะถ่ายทอดราชองค์การให้พระเอกจับตัวฟางเฉียนซึ่งคือแม่ทัพหลินแม่ทัพใหญ่แห่งแคว้นเปยกลับวังหลวงด้วยพระเอกจึงต้องรับราชองค์การอย่างเลี่ยงไม่ได้ตกเย็นวันนั้นทุกคนได้จัดงานเลี้ยงชมดาวด้วยกันกินดื่มอย่างสนุกสนานรวมทั้งเป็นการเลี้ยงอำลากันด้วยเพราะฝ่ายพระเอกก็ถูกคนจับตามองอยู่ตลอดส่วนฟางเฉียนทางฝั่งของเขาฮ่องเต้ก็ได้ส่งคนมาสมทบเพื่อช่วยกำจัดพระเอกเช่นกันทุกคนจึงดื่มด้วยกันอย่างเต็มที่จนเมาสลบฟุบคาโต๊ะไปแต่ฟางเฉียนตื่นก่อนจึงแอบออกไปเอาดาบมาเพื่อจะกำจัดพระเอกแต่เขาก็ไหวตัวทันก่อนจะว่าฟางเฉียนว่าในที่สุดก็เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาแล้วและหยิบป้ายคำสั่งลับที่มอบหมายให้ฟางเฉียนลอบกำจัดเขาขึ้นมาฟางเฉียนจึงบอกว่าหากไม่เป็นเพราะเขาถูกพิษป่านนี้พระเอกก็คงเหลือแต่วิญญาณไปแล้วพระเอกจึงถามว่าเขาแอบเข้าห้องของตนไปเข้าไปทำอะไรฟางเฉียนจึงบอกว่าเขาช่วยชีวิตพระเอกไปครั้งหนึ่งแล้วก็ควรจะได้ของตอบแทนบ้างก่อนนางเอกจะตื่นขึ้นมาอีกคนและต่อว่าเขาที่ทรยศเธอทั้งที่เธอเห็นเขาเป็นคนในครอบครัวแท้ๆเขาจึงบอกว่าเขาทุ่มเทเพื่อเธอไปตั้งมากมายแต่สุดท้ายเธอก็เลือกพระเอกทำให้พระเอกทนฟังไม่ไหวสุดท้ายทุกคนก็สู้กันจนกระทั่งคนของฟางเฉียนส่งสัญญาณมาเขาจึงรีบหนีไปพระเอกกับนางเอกจึงตามไปและขอให้เขาคืนแผนที่ลับที่ขโมยไปแต่เขาก็ปฏิเสธไม่ให้คืนนางเอกจึงถามว่าทำไมเขาถึงทรยศเธอทั้งที่เธอเห็นเขาเป็นคนในครอบครัวเขาจึงหัวเราะออกมาก่อนจะบอกว่าเขาไม่เคยมองเธอเป็นคนในครอบครัวที่ผ่านมาเขาแค่หลอกใช้เธอเท่านั้นแกล้งทำเป็นว่าชอบเพื่อต้องการให้เธอตายใจเพราะต้องการใช้เธอเป็นสะพานเข้าไปสืบข้อมูลของแคว้นนานที่สำคัญเขายังเป็นคนฆ่าพ่อของเธอกับมืออีกด้วยนางเอกจึงว่าตอนพ่อของเธอจากไปเธอแค่10 ขวบเองฟางเฉียนจึงว่านั่นสิแล้วใครจะไปสงสัยเด็กกันล่ะเพราะเขาฝึกเป็นมือสังหารมาตั้งแต่เด็กแล้วทำให้นางเอกเสียใจมากจึงแทงเขาด้วยความโกรธทำให้ทั้งคู่ต่างเสียใจมากและนึกย้อนถึงช่วงเวลาดีๆที่เคยมีร่วมกันมาก่อนฟางเฉียนจะล่วงตกเหวไปนางเอกจึงร้องไห้เสียใจอย่างหนักฝั่งคนของฟางเฉียนที่แอบซุ่มดูเหตุการณ์อยู่จึงรีบไปค้นหาร่างเขาที่ก้นเหวทันทีส่วนอีโกที่แอบดูพระเอกเช่นกันก็คิดว่าฟางเฉียนคงไม่รอดจึงรีบกลับไปรายงานทันทีซึ่งความจริงแล้วทุกอย่างมันเป็นแผนมาตั้งแต่ต้นเพื่อที่จะหาทางออกของเรื่องนี้ให้ดีที่สุดโดยที่ฟางเฉียนไม่ถูกฝั่งของเขาสงสัยพระเอกก็เช่นกันจึงได้วางแผนเอาไว้แต่แรกทั้งช่วยเอาแผนที่การวางแผนการลบที่ฝั่งของฟางเฉียนอยากได้เอากลับไปด้วยเพื่อทดแทนการที่ต้องฆ่าพระเอกเขาจะได้ไม่ถูกสงสัยและให้ใส่เสื้อเกราะเอาไว้เพื่อป้องกันมีดนางเอกพร้อมถุงเลือดอีกด้วยเรื่องทุกอย่างถึงผ่านไปได้ด้วยดีฟางเฉียนจึงไม่ถูกสงสัยและลงโทษแถมยังมีผลงานอีกหลังจากเรื่องทุกอย่างคลี่คลายลงด้วยดีตัวตนที่แท้จริงของพระเอกกับนางเอกถูกเปิดเผยเหล่าชาวบ้านต่างแห่มาทำความเคารพโดยเฉพาะเจ้าสำนักเจิงที่เคยสร้างเรื่องเอาไว้มากมายจึงรีบมาขอขมาต่อพระเอกและนางเอกเพื่อให้เขายกโทษให้กับเรื่องทุกอย่างที่เขาเคยทำลงไปพวกเขาจึงจะคิดบัญชีกับเขาอย่างหนักทำให้เจ้าสำนักเจิ้งกลัวมากเพราะพระเอกเป็นถึงจิ้งอันหูหากเอาเรื่องเขาขึ้นมาก็มีแต่ตายกับตายเท่านั้นจึงขอร้องอ้อนวอนสุดชีวิต
พร้อมทั้งให้ไข่มุกหายากเพื่อเป็นการชดเชยความผิดที่เขาเคยล่วงเกินเอาไว้ด้วยก่อนจะหยิบให้นางเอกดูเธอจึงงับกล่องหนีบมือเขาเอาไว้พระเอกจึงบอกว่าหากรับของมาจะถือว่าติดสินบนมีความผิดเจ้าสำนักเจิ้งจึงขอยอมแลกทุกอย่างขอเพียงแค่ยอมให้อภัยเขาก็พอนางเอกจึงขอสำนักของคุณชายหลิวที่เคยใช้แลกกับสมพันปีของเขาเพื่อนำมาให้อาหลิงใช้ช่วยชีวิตเธอกลับคืนทำให้คุณชายหลิวดีใจมากที่ได้บ้านคืนหลังจากจัดการเรื่องวุ่นวายทุกอย่างได้ลงตัวนางเอกกับพระเอกก็ตะเวนซื้อของเพื่อเดินทางกลับเมืองหลวงเพราะต้องการของขวัญไปฝากพ่อแม่สามีรวมทั้งขอขมาพวกท่านด้วยที่หนีงานแต่งมาส่วนพระเอกก็ต้องรีบไปจัดการวางแผนป้องกันป้อมปราการชายแดนใหม่ให้แล้วเสร็จเพราะแผนที่ที่ให้ฟังเฉียนไปนั้นคือของจริงเพื่อช่วยชีวิตเขาให้พ้นภัยหากให้ของปลอมไปก็เกรงว่าเขาจะรักษาชีวิตเอาไว้ไม่ได้นางเอกจึงคิดถึงเขาขึ้นมาและอยากรู้ว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่พระเอกจึงบอกว่าต่อไปนี้ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอ่ยถึงเขาอีกทำให้เธอรู้สึกเอ็นดูที่เขาหึงได้น่ารักขนาดนี้เมื่อถึงวันเดินทางออกจากพิงยางนางเอกก็ได้มอบสำนักให้หมอเทวราดูแลต่อเพราะรู้สึกผูกพันกับที่นี่มากเขาจึงบอกให้พวกเธอกลับมาเยี่ยมเขาบ้างหลังจากเดินทางผ่านไปหลายชั่วโมงพวกเขาก็เดินทางมาถึงเมืองหลวงแต่เมื่อต้องกลับเข้าไปในบ้านของพระเอกนางเอกก็รู้สึกหวั่นใจเพราะกลัวถูกตำหนิพระเอกจึงคอยปลอบใจเธอว่าพ่อแม่ของเขาใจดีมากพวกท่านต้องให้อภัยเธอแน่ก่อนจะให้สาวใช้พาเธอไปเปลี่ยนชุดจากนั้นก็พานางเอกเข้าไปพบพ่อแม่ของเขาข้างในด้วยกันและให้เธอยกน้ำชาคารวะพ่อแม่สามีแต่เธอกลับทำน้ำชาหกใส่พ่อสามีซะงั้นจึงรู้สึกนอยและคิดจะหนีไปตั้งหลักก่อนแต่ครั้งนี้พระเอกรู้ทันพร้อมนำขนมที่เธอชอบมาให้กินด้วยและให้เธอใจเย็นๆลงก่อนไม่มีอะไรที่น่ากังวลอย่างที่เธอคิดหรอกจากนั้นทั้งสองคนก็ดื่มสุรามงคลด้วยกันและนึกถึงวันแรกที่ได้เจอกันและตกหลุมรักกันนับตั้งแต่ตอนนั้นจากนั้นทั้งสองคนก็จูบกันอย่างดูดดื่มและเตรียมจะอุ่นเตียงกันแต่เตียงดันพังลงมาซะก่อนไม่พอแม่สามียังส่งคนมาตามให้นางเอกไปพบที่ห้องพักอีกด้วยทำให้นางเอกรู้สึกหวั่นใจนิดหน่อยแต่เมื่อเธอเข้าไปพบแม่สามีก็พบว่านางนั้นกำลังขอพรให้เธอปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขอีกทั้งยังเอ็นดูเธอมากด้วยทำให้เธอซึ้งใจมากจึงขอโทษที่ทำผิดไปหนีการแต่งงานไปก่อนหน้านี้และรู้สึกละอายใจมากและขอให้ท่านแม่ชี้แนะนางด้วยแม่สามีจึงดึงเธอเข้ามากอดด้วยความเอ็นดูส่วนพระเอกก็ไปขอให้พ่อของเขาช่วยจัดงานแต่งกับนางเอกให้ใหม่อีกรอบก่อนจะพานางเอกออกไปเดินเที่ยวเล่นเพื่อให้ทุกคนได้เตรียมงานที่บ้านเธอจึงแวะไปหาพ่อบ้านลีทำให้เขาดีใจมากที่ได้เจอคุณหนูตัวร้ายที่ตนเลี้ยงมากับมืออีกครั้งจากนั้นทุกคนก็ออกไปเดินเล่นที่ตลาดด้วยกันก่อนองครักษ์น้อยจะเห็นคุณชายหลิวที่ตามมาหาอาหลิงที่เมืองหลวงด้วยพระเอกจึงชวนนางเอกและองครักษ์แยกตัวไปก่อนเพื่อให้พวกเขาได้อยู่กันตามลำพังทำให้อาหลิงเองก็แอบดีใจอยู่ไม่น้อยจนเก็บอาการไม่อยู่คุณชายหลิวจึงเดินเข้ามาทักเธอจึงถามเขาว่าเขามาที่เมืองหลวงได้ยังไงเขาจึงบอกว่าเมืองผิงหยางมันเล็กไปจึงอยากมาทำการค้าที่เมืองหลวงบ้างแต่ตอนนี้เขายังหาทำเลไม่ได้จึงอยากไปพักอยู่กับเธอก่อนเธอจึงถามกับเขาว่าแล้วเขาจะจากไปอีกหรือไม่เขาจึงบอกว่าเขาจะอยู่กับเธอตลอดไปทำให้เธอดีใจมากทั้งสองคนจึงยิ้มให้กันอย่างมีความสุขด้านนางเอกเมื่อกลับมาถึงบ้านตอนเย็นเธอก็ถูกจับแต่งชุดเจ้าสาวใหม่อีกครั้งเพื่อเริ่มพิธีเข้าหอกับพระเอกดื่มสุรามงคลด้วยกันอย่างเป็นทางการอีกรอบเพื่อชดเชยครั้งก่อนจากนั้นเขาก็อุ้มเธอพาไปที่เตียงใหม่ที่เขาเตรียมเอาไว้ก่อนองครักษ์น้อยจะรีบเข้ามารายงานว่าตอนนี้มีข้าศึกประชิดชายแดนเหนือแล้วทำให้คืนเข้าหอของเขาล่มอีกรอบจึงกลัวว่านางเอกจะโกรธเขาแต่เธอกลับไม่ว่าอะไรทั้งยังขออาสาออกไปรบกับเขาอีกด้วยสองสามีภรรยาจึงออกเดินทางไปด้วยกันส่วนฟางเฉียนในที่สุดเขาก็สามารถแฝงตัวเข้าไปในคุกหลวงของแคว้นเป่ยเพื่อไปช่วยเหลียนอองพ่อของนางเอกที่ถูกจับเอาไว้โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่จบแล้วค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเรื่องหน้าสวัสดีค่ะ